ชัดหรือเปล่าครับเสียงชัดไหมผมไม่แน่ใจนะครับเสียงเป็นยังไงบ้างเสียงกล้องหรือเปล่าโอเคโหได้อยู่แสงสีเสียงนะครับก็สวัสดีพวกเราชาวเทคอดอปทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาไม่ใช่คลิปนะอันนี้เป็นไลฟ์สดนะครับก็มาไลฟ์สดก็ในช่วงสัปดาห์ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับสิ่งที่เราเจอกันแล้วก็เป็นข่าวใหญ่โตนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องคลาวด์ใช่ไหมนะครับโอเคข่าวที่ออกมานั้นนะครับข่าวที่ออกมานั้นนะแม้ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของ Blue Screen ใช่ไหมเกิด Blue Screen แล้วก็เกิดปัญหาว่าสายการบินไม่สามารถที่จะใช้งานระบบที่ให้บริการลูกค้าของตัวเองได้นะครับซึ่งก็มีสาเหตุมาจากการที่พวกเขาใช้ Cloud Service นั่นแหละนะครับทีนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะมาไลฟ์แล้วก็คุยกับพวกเรานะครับเผื่อใครเข้ามาฟังจะได้ดิสคัสกันหน่อยแต่ว่าผมก็เตรียมความคิดเนื้อหามาเล่าให้พวกเราฟังหรือมาคุยนะครับใครเข้ามาแล้วก็ผมอยากทราบเลยว่าเสียงชัดเจนหรือเปล่าครับเสียงเป็นไงบ้าง เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ฟังไม่ได้รู้เลยนะครับว่าเสียงเป็นยังไงก็กดแล้วก็พูดเลยนะครับถ้าแจ้งผมได้ก็รบกวนหน่อยนะครับก็ต้องบอกงี้ครับว่ามันน่าใช้ไม่ได้ปฏิเสธนะครับเพราะเขาใช้อยู่แต่ว่าไม่ได้ใช้ทุกบริการนะครับจะสังเกตเห็นว่า กระแสการใช้คลาวด์เนี่ยมันก็ทำให้รู้ไหมว่าองค์กรใหญ่ๆนี่ไปกันองค์กรขนาดใหญ่ๆจำนวนมากไปกันแต่ไม่ใช่ทุกองค์กรนะองค์กรขนาดใหญ่ๆเขาจะไปนะครับด้วยเหตุผลอย่างเช่นเพื่อตัดเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อตัดปัญหาเรื่องของการบริหารจัดการใช่ไหมในแง่ของคนทรัพยากรคนหรืออะไรพวกนี้ตำแหน่งหน้าที่ต่างๆนะครับนี่ผมขอดูหน่อยนะพอดีผมก็ไม่แน่ใจว่าผมไม่เห็นผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถแชทได้หรือเปล่านะก็จะคุยให้ฟังว่าพอองค์กรต่างๆเนี่ยไปใช้คลาวด์โดยเฉพาะต่างประเทศนะครับก็ซื้อ Azure ใช้ซื้ออะไรนอกจาก Azure แล้วก็ยังมีแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ Amazon หรืออะไรก็แล้วแต่และเสร็จปุ๊บย้ายแอปพลิเคชันนะครับจากข้างล่างของตัวเองหรือซื้อแอปพลิเคชันที่อยู่ข้างบนไปใช้นะครับพอมันเกิดเหตุการณ์อย่างที่มันเกิดเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับที่ CrowdStrike เนี่ยเกิดปัญหานะแล้วมันส่งผลกระทบกับบริการของธุรกิจอย่างเช่นสายการบินหรืออะไรก็ตามที่ไปใช้นะครับก็ยืนยันออกมาแล้วนะครับว่าส่วนมากปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจาก Cloud Service นะครับหลายๆคนก็มาบอกว่าจริงๆ Windows Server ที่อยู่บน Cloud และถ้าเขาใช้เซอร์วิสที่มันเป็นของ CrowdStrike อยู่มันก็มีปัญหา Blue Screen นะเกิดดาวน์ไทม์นะครับคำถามก็คือว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ในเชิงของธุรกิจพวกเราคิดว่ามันน่าใช้ไหมอยากจะถามเหมือนกันนะว่ามันน่าใช้ไหมนะครับคือที่ผ่านมาเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมเองเนี่ยทำงานด้านไอทีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราเซอร์วิสลูกค้าเรานะครับพี่รักก็เซอร์วิสลูกค้าของพี่รักที่มีก็คอนซัลท์ลูกค้าในการวางระบบพวกนี้อยู่แล้วนะครับและก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับช่วยคำนวณค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆพวกนี้นะครับแต่ว่าก็ยังถ้าในแง่ของ infrastructure cloud มันมีหลายเซอร์วิสที่กำลังพูดถึงเนี่ยมันก็แบ่งออกเป็นอย่างเช่นเซอร์วิสสำหรับเดสก์ท็อปนะครับเดสก์ท็อปไปอยู่บนคลาวด์ได้ยังไงใช่ไหมมันก็คือ VDI Virtual Desktop Infrastructure ที่มันอยู่บนคลาวด์นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของเซิร์ฟเวอร์นะครับที่พวกเราไปใช้รันแอปพลิเคชันอยู่บนคลาวด์เช่านะครับ Pay per use นะครับมันก็จะมีว่า CPU อะไรต่างๆใช่ไหม
ทราฟฟิกเป็นยังไงเมมโมรีเท่าไหร่พื้นที่ความจุเท่าไหร่นั่นแหละมันเหมือนกับสไตล์จริงๆเอาจริงนะไอ้ที่ใช้กันอยู่เนี่ยมันก็ไม่ต่างจากโคโลเคชันในสมัยก่อนหรอกนะครับแต่เรียกศัพท์ใหม่ว่าเป็น cloud แล้วมันอยู่บน virtualization สักที่หนึ่งเรื่อง high availability มันดีกว่าอินเทอร์เน็ตมัน24ชั่วโมงนั่นนู่นนี่นะครับมันมีความง่ายที่ว่าองค์กรไหนใช้ cloud service เองเนี่ยคุณไม่ต้องไปจัดหาอินเทอร์เน็ตไฟวอลใช่ไหมนะครับองค์กรที่เขาใช้ cloud นะดันเป็นองค์กรขนาดใหญ่อะนึกออกไหมการที่ใช้คลาวด์มันมีข้อดีตรงที่อย่างที่พี่รักบอกแหละว่า1ตัดปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตตัดปัญหาเรื่อง security ตัดปัญหาเรื่องคนมาดูแลใช่ไหมครับตัดปัญหาเรื่องคนต้องมา operate ระบบสำรองข้อมูลระบบนั่นระบบนี่นั่นแหละเป็นแบบนั้นที่ใช้กันอยู่ก็เลยนะครับเริ่มไปใช้คลาวด์กันนะแล้วไอ้คนที่เริ่มเองเนี่ยจริงๆก็เป็นองค์กรขนาดใหญ่อย่างที่พูดองค์กรขนาดเล็กๆอย่างในประเทศไทยเนี่ยนะครับไม่ได้ขึ้นไปใช้คลาวด์นะประเทศไทยสังเกตไหมประเทศไทยไม่มีปัญหาผมไม่แน่ใจว่าเคสของโรงพยาบาลที่ในช่วงที่เขาบอกว่ามันเกิดบลูสกรีนนั่นแหละผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้ Azure หรือเปล่านะครับนั่นไงถ้าสมมติใช้ก็เกี่ยวข้องกันกับปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ถ้าไม่ใช้หมายความว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะใช้โอกาสนี้ในการที่จะประกาศ maintenance หรือเปล่านะก็เป็นเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสอะไรเงี้ยพอเกิดข่าวนี้ปุ๊บเขาก็ทำการที่แจ้งผมเข้าใจว่าศิริราชหรือเปล่านะครับแต่ขออนุญาตไม่เอ่ยแล้วกันตอนนั้นที่เขาแจ้งมาว่าก็ประกาศบอกว่าต้องระงับหรือหยุดให้บริการเนื่องจากเกิดปัญหาเกี่ยวกับ CrowdStrike นี่แหละนะครับเป็นต้นนั่นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าไปใช้คลาวด์เองเนี่ยแล้วมันเกิดปัญหาแบบนี้สิ่งที่น่ากลัวก็คือ1ไหนบอกว่าเมื่อเกิดปัญหานะครับ RTO มันต้องน้อยเพราะมันอยู่บนคลาวด์ไม่น่าจะเกิดปัญหาใช่ไหมครับแต่ปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่แบบว่าเรียกได้ว่าไงดีปกติเราจะพูดถึงความพร้อมใช้ของระบบก็คือเขาไปจัดการเรื่องไฟฟ้าเรื่องอินเทอร์เน็ตเรื่องฮาร์ดแวร์เฟลเลียถูกไหมปกติเวลาเราเตรียมการด้าน IT Infrastructure น้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามมีไฟใช้แน่นอนเซิร์ฟเวอร์รันแน่นอนคอมพิวไม่มีปัญหาแน่นอนสตอเรจไม่มีปัญหาแน่นอนเนี่ยเขาทำกันอย่างนั้นแต่เคสนี้มันมีปัญหา corrupt ที่ operating system นี่ไงฮะดังนั้นพอมันเกิดแบบนี้ RTO มันไม่ได้ง่ายแล้วนะ RTO มันไม่ได้ง่ายแล้วนะมันต้องมีการ restore เลยนะครับต้อง restore ผมไม่แน่ใจว่าเขาแก้ปัญหาในเชิงไหนนะบน system บนระบบตรงนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะต้องไป restore ดังนั้นจะบอกพวกเราว่านะครับคลาวด์เองก็ไม่น่าไว้วางใจเลยถ้าปัญหามันเกิดจาก operating system เกิด crash นะครับอย่างเคสเนี้ยนะครับ security ที่มันอยู่บนออนไลน์เนี่ยที่เป็น CrowdStrike เนี่ยนะครับที่เป็น Falco Service เนี่ยใครคิดว่ามันจะพังมันจะตายใช่ไหมดังนั้นเคสนี้infrastructure ยังอยู่ firewall ไม่ตาย network ยังอยู่แต่ที่ไหนได้ corrupt ที่ระบบปฏิบัติการก็เลยเกิดดาวไทม์ไปไม่เป็นเลยทีเดียวนะครับข่าวนี้นะครับพวก Data Center ต่างๆที่ให้บริการเขาไม่ได้ผิดอะไรบอกเลยนะ Cloud Service เคสนี้ไม่ได้ผิดอะไรแต่มันผิดตรงที่ว่านะ RTO Recovery Time เนี่ยมันทำไม่ได้เพราะว่าอะไรมันเกิดจากระบบปฏิบัติการมันเสียหายถ้ามันเกิดคอร์รัปแบบนี้ทำไงนะครับถ้าเกิดบนเซิร์ฟเวอร์อันนี้อาจจะแก้ได้ไวแต่มันดันเกิดที่ Client เพราะเขาใช้ Virtual Desktop VDI อันนี้เรื่องยาวนะครับต้องย้อนกลับไปว่าแล้ว VDI Client มีการ Backup หรือเปล่าเพราะมันรันแอปพลิเคชันนะครับอุปกรณ์ที่อยู่ตามสนามบินต่างๆเขาดึง RDP RDPS อะไรต่างมาเขาดึงสกรีนมาเขาดึงเซสชันมา
ถูกไหมแล้ว Client ถ้าไม่มีแบ็กอัพของ VDI นั้นเนี่ยก็ต้องไปฟิกปัญหานะครับก็คือไปถอนนะครับรีโมทเข้าไปถ้ารีโมทได้นะครับถ้าเข้าไปเซฟโหมดได้แล้วไป uninstall ไอ้แพทที่มันอัปเดตหรือเกิดปัญหา corrupt เนี่ยมันถึงจะกลับมาใช้งานได้มันถึงเกิดกรณีว่าโอ้กว่าจะคืนมามันหลายชั่วโมงเนี่ยนั่นแหละคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับดังนั้นสายการบินหรือบริษัทใดๆก็ตามที่ใช้บริการนี้สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ก็คืออะไร recovery time เขาควบคุมไม่ได้นะครับกรณีนี้นะเขาควบคุมไม่ได้เหตุผลก็เพราะว่าเดสก์ท็อปเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ด้านบนโน่นนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเซอร์วิสที่ซื้อใช้เป็นเซอร์วิสแบบไหนผู้ให้บริการกับคนที่ซื้อเซอร์วิส virtual desktop นั่นนะคุยกันยังไงแล้วถ้าเกิดปัญหาแบบระดับ operating system เนี่ยทำยังไงแต่ถ้ามันเกิดปัญหานี้แล้วความรับผิดชอบนั้นมันอยู่ที่ IT ขององค์กรต่างๆที่ซื้อนั่นแหละนะครับแล้วมันไม่ได้มีการ backup configuration หรือไม่มีการเตรียมแผน rollback ซึ่งผมว่าหลังจากนี้เขาต้องเตรียมแผน rollback ถ้ามันเกิดปัญหากับ desktop มันจำนวนเยอะมันเป็น10 20 30 40หรืออาจจะเป็น100เพราะมันทั่วโลกบางสายการบินทั่วโลกใช่ไหมเขาต้องเตรียมในการที่จะ rollback กลับมาเขาต้อง rollback fast ถูกไหมครับเพื่อที่จะกระทบกับเซอร์วิสที่มันต้องให้บริการลูกค้าหรือ user เขานะดังนั้นนะครับก็เคสนี้เนี่ยมันเป็นเคสที่มองว่าอ้าวแล้วแบบนี้น่าใช้ไหมนะครับจริงๆคลาวด์มันไม่ใช่ว่าไม่น่าใช้มันก็น่าใช้นั่นแหละเพราะบางธุรกิจมันจำเป็นนะครับแต่ถ้าจะควบคุมอะไรบางอย่างได้กระบวนการต่างๆที่จะเข้ามาเสริมเพื่อที่เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินแบบนี้ก็ต้องมีทีมวิเคราะห์ปัญหาอย่างรวดเร็วแล้วก็response อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันนะแล้วก็มีวิธีการ rollback นะครับจริงๆ client เวลาที่จะจำลองการ rollback มันเนี่ยมันก็อาจจะติ้งต่างไปเลยว่าแล้วถ้ามันตายและใช้งานไม่ได้แล้วเกิดดาวน์ไทม์ฝั่ง user จะทำยังไงมันต้องติ้งต่างแบบนี้เลยต้องสมมุติฐานแบบนี้เลย worst case ไปเลยนะครับถ้าเกิดปัญหาปุ๊บก็กลับคืนมาได้ภายในเช่น30 นาทีหรือ1 ชั่วโมงทำได้หรือเปล่าหรือเร็วกว่านั้นได้หรือเปล่าเป็นต้นแต่ถ้าเกิดฝั่งเซิร์ฟเวอร์แน่นอนว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ย RPO เป็น0เนี่ยเขาอาจจะทำได้ RPO เป็น0ทำได้ recovery object เนี่ยนะครับ point ต่างๆในการที่จะ backup เนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำแบบ continuous ได้นะครับ continuous ได้แต่ตอน restore เองเนี่ยอาจจะไม่เท่ากับ0หรอกเพราะมันต้องใช้เวลากว่าจะคืนมาได้นะครับกว่าจะคืนมาได้ถ้ามีเทคโนโลยีอย่างเร็วที่สุดก็เป็น instant recovery หรืออะไรพวกนี้ก็อาจจะช่วยได้ในการเร็วนะครับพวกนี้ก็ช่วยได้นะหรือเอาห้องจริงนะครับอะไรก็ตามที่มันเกิดกับเซิร์ฟเวอร์นะมันย่อม recovery ได้เร็วเพราะมันเซิร์ฟเวอร์นั้นเนี่ยมันมีชุดเดียวถูกไหมที่มันประมวลผลอยู่เซิร์ฟเวอร์เกิดปัญหา recovery ได้กลับมาได้ก็จบละเป็นต้นถ้าเกิดเหตุไม่ปกตินะครับ หรือถ้าร้ายแรงกว่านั้นก็แน่นอนว่าการสำรองข้อมูลระบบเนี่ยบนคลาวด์ผมไม่แน่ใจว่าบนคลาวด์เป็นยังไงนะครับเพราะมันมีเงื่อนไขเยอะดังนั้นสมมุติว่าพวกเรานะครับใช้บริการคลาวด์เซอร์วิสนะสิ่งที่จะต้องดูดีๆก็คือข้อกำหนดเรื่องการบริการที่เกี่ยวข้องกับระบบมันเกิดคอร์รัปอย่างเช่นเราไปเช่าแล้วก็สัก2-3 เซิร์ฟเวอร์นะครับมี database server มี application server คำถามก็คือ backup ที่อยู่บนโน้นเป็นยังไงนะครับความถี่ในการ backup เท่าไหร่นะครับ RPO คือ recovery point objective เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับแล้วถ้าเกิดปัญหามาปุ๊บต้องดูว่า transaction ขององค์กรตัวเองมันเยอะขนาดไหนถ้า transaction ขององค์กรตัวเองมันเยอะมากอันนี้การที่จะต้อง backup ถี่กับใช้ความสามารถของระบบ backup แบบที่มัน continuous หรือเข้าใกล้ศูนย์เนี่ยย่อมดี
ย่อมดี เพราะ1 นาทีเนี่ยมันอาจจะมีเป็นหลายหมื่น transaction นะครับถ้าคุณ RPO แบบแย่มากอย่างเช่นเท่าไหร่ล่ะ4 ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าRPO 4 ชั่วโมงถ้ามันเกิดปัญหาเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะ roll back ระบบแล้วก็ได้เป็นปัจจุบันมากที่สุดเกิดความเสียหายมากเกิดสุดๆนะครับดังนั้นไอ้พวกนี้ต้องระวังนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าบางครั้งเราดูข่าวเราไปฟังข้อมูลต่างๆมานะครับจำเป็นหรือไม่ที่เราจะต้องขึ้นไปใช้บริการ Cloud Service นะครับสำหรับผมนะครับมันไม่ได้บอกว่า Cloud ดีกว่าระบบที่อยู่ออฟฟิศเราหลายๆองค์กรที่ผมได้เข้าไปมีส่วนให้คำแนะนำเองเนี่ยเวลาเราจะตัดสินใจขึ้น Cloud เองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องการตัดสินใจเพียงแค่ว่าตัดเป็นค่าใช้จ่ายในด้านนั้นนะครับแต่มันต้องดูลักษณะของความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลด้วยนะครับการเอาไปขึ้น Cloud เนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่านะเราไม่สามารถที่จะรู้แม้มีสัญญานะว่าจะไม่มีใครมา access ระบบต่างๆของเราได้นะครับมันไม่มีต่อให้มันมีสัญญาว่ามีความปลอดภัยนั่นโน่นนี่แต่กายภาพการเข้าถึงเซิร์ฟเวอร์เราไม่อาจรู้และเราไม่อาจรู้ว่าถ้าสมมุติเรามีคู่แข่งเราเป็นบริษัทขนาดใหญ่แล้วเรามีคู่แข่งมันจะไปยัดเงินไอ้นี่แล้วเสร็จปุ๊บไอ้นี่นะเฝ้าอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วไปดูพลิเคทระบบเราออกไปเป็นความลับที่เปิดเผยหรือเปล่าใครจะไปรู้ล่ะแต่ถ้าเราเป็นองค์กรขนาดไม่ธรรมดาแล้วใหญ่เราสามารถสร้างห้อง Data Center เองได้เรามี power generator ได้เรามีระบบไฟที่ดีได้มีระบบความเย็นที่ดีได้เราก็ลงทุนไฟวอลได้แล้วก็จ้างทีมได้ปัจจุบันไม่ต้องจ้างเยอะแล้วทีมบริหารจัดการด้าน IT สมัยใหม่มันสามารถที่จะจัดการได้นะครับบางส่วนเราอาจจะเอาซอร์สให้กับคนที่มีความเชี่ยวชาญแล้วมาช่วยเราในบางส่วนก็ได้นะครับผมมองว่าการที่มี Data Center เองในองค์กรนะครับมีการจัดการด้าน Security การ Access Data Center ของเราด้วยตัวเองผมว่ามันมีความมั่นคงปลอดภัยมากกว่านะครับเพราะจริงๆการทำอย่างเช่นใช้พวก ISO 27000ต่างๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรณปัจจุบันนะครับแน่นอนมันมีเรื่องเอกสารนั่นนี่แต่มันไม่ยากมากองค์กรต่างๆที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่อย่างเงี้ยนะครับลงทุนไม่ได้เยอะมากอะไรก็สามารถที่จะมี Data Center มาตรฐานได้แล้วนะครับแต่สิ่งที่ได้ก็คือว่า1ละเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่ออฟฟิศของเรานะเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่ออฟฟิศของเราดีไซน์เซิร์ฟเวอร์กับเวิร์กโหลดของบริษัทเราเนี่ยให้พอเหมาะเราลงทุนครั้งเดียวเนี่ยมันใช้ได้3 ปีอย่างน้อยแต่ Cloud Service เองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันต้องจ่ายทุกปีนะครับมันต้องจ่ายทุกปีถ้าสมมติว่าสภาวะเศรษฐกิจไม่ดีล่ะแล้วเกิดข้อมูลหรือระบบอย่างเช่นระบบ ERP ขององค์กรเราเนี่ยมันไปอยู่บนคลาวด์แล้วเกิดวิกฤตแล้วต้องมานั่งดูเรื่องค่าใช้จ่ายล่ะนะครับแล้วดันกลายเป็นจ่ายคลาวด์แพงการที่เราจะทรานสเฟอร์ข้อมูลหรือระบบลงมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่เลยนะแทบจะไม่มีอำนาจต่อรองเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็บอกเลยนะครับว่ามันดูมันดูหรูนะยุคหนึ่งเป็นคำพูดที่บอกว่าขึ้นคลาวด์นี่มันดูทันสมัยนะใครที่เป็นเมเนเจอร์ใครที่เป็น CEO เนี่ยเอาขึ้นไปนี่โอ้โหคุณเท่มากแต่ผมบอกเลยนะครับว่าไม่ได้เป็นเช่นนั้นหรอกมันไม่ได้เท่อย่างนั้นหรอกมันเป็นนะครับอะไรที่ผิวเผินมากนะครับองค์กรขนาดใหญ่จริงๆเนี่ยเขาลงทุนเรื่อง IT คำถามคือเขาลงทุนได้ไหมลงทุนได้เขาจ้างคนดีๆเก่งๆมาจัดการระบบเขาได้ไหมได้ทำได้ครับและเขาไม่ต้องจ่ายไปเรื่อย
นะครับพอจะไม่จ่ายก็เกิดปัญหาเขาไม่ทำดูนะครับองค์กรใหญ่ๆเอาจริงๆนะเขาเองไม่หลวมตัวกับพวกนี้แต่เขาจะซื้อระบบมาต่อรองระบบมา ระบบที่ซื้ออยู่บนทรัพย์สินของเราเองเนี่ยใช้ไปกี่ปีกี่ชาติก็ไม่ได้มีปัญหานะครับถ้าหมดเรื่องของการรับประกันหรือ MA หรือรีนิวต่างก็รีนิวไปซอฟต์แวร์ก็รีนิวได้ถูกไหมครับฮาร์ดแวร์ก็รีนิวได้ระบบแอร์ไม่ใช่นั้นนะครับต่อให้เกิดปัญหาอะไรต่างอินเทอร์เน็ตใช้งานไม่ได้เกิดแผ่นดินไหวยังไงก็แล้วแต่เราสามารถที่จะพอร์ตข้อมูลของเราไปที่อื่นได้ไม่มีปัญหาแล้วและจริงๆเชิงประสิทธิภาพเนี่ยเร็วกว่าแต่คุณอาจจะมีคำถามว่าอ้าวแล้วมันไม่ได้เหมาะผมไม่ได้หมายถึงสำหรับบางจำเป็นต้องทำแบบที่ผมบอกนะเพราะบางธุรกิจเขาบอกว่าเขารันอะไรบางอย่างเนี่ยชั่วคราวเอาแอปพลิเคชันไปใส่เขาอาจจะมีเซสชันอีเวนต์ช่วงนั้นมี transaction เยอะขึ้นไปคลาวด์แล้วก็เอาไปซื้อคลาวด์แป๊บเดียวอันนั้นก็ใช่ซีนาริโอนี้ก็ใช่อันนั้นไม่มีปัญหาแต่ถ้าองค์กรเราเป็นองค์กรที่ต้องรันธุรกิจอยู่แล้วมีอินฟราสตรัคเจอร์ของตัวเองผมว่าดีกว่าควบคุมด้านความปลอดภัยได้ดีกว่าจัดการเรื่องความปลอดภัยได้ดีกว่านะครับลองดูนะ Cloud Service เวลาเกิดปัญหาจริงๆคุณติดต่อได้ทันทีแชทและตอบแล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหามอนิเตอร์ตอบคุณโดยทันทีหรือเปล่านะครับอาจจะ response เฉยๆแต่กว่าจะไป troubleshooting นั่นโน่นนี่ได้นะครับก็กลายเป็นว่ามันก็มีดาวไทม์เกิดขึ้นเยอะเหมือนกันดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าจะให้ดีก็คือก็ลองมองดูว่าหนึ่งองค์กรของเรามันมีปัญหาเรื่องทรัพยากรคนหรือเปล่าสอง workload ขององค์กรของเรามันใหญ่ขนาดนั้นหรือเปล่ามันต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับมันจำเป็นไหมนะเป็นต้นนะครับอันนี้ที่ผมกังวลนะครับเพราะว่าจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยหลายกรณีนะครับการที่ใช้บริการ Cloud Service ทำให้เราไม่สามารถที่จะเข้าไปแล้วก็ troubleshooting ได้ทันท่วงทีเพราะเราต้องรอเจ้าหน้าที่ของผู้ให้บริการกลายเป็นว่ามันช้าพอมันช้าปุ๊บนะครับเราก็ได้แค่มองตาปิดๆนะมองตาปิดๆนะครับโอเคนั่นแหละครับผมก็อยากมาคุยกับพวกเรานะครับก็องค์กรไหนใช้คลาวด์ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีนะที่ผมพูดนะครับไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีนะครับแต่ก็น่ากังวลไหมถ้าหากเราใช้แล้วมันเกิดปัญหาแบบที่มันเกิดขึ้นของ Cloud Strike เท่านั้นเองนะครับก็เอามาคุยและดิสคัสกันประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะถามว่าผมใช้คลาวด์ไหมผมใช้คลาวด์Office 365นะใช้คลาวด์ Office 365นะครับจะตั้งระบบเมลเองไหมไม่ตั้งสมัยนี้ไม่ตั้งเลยระบบเมลก็ไม่ใช้ Cloud Google Mail หรือ Cloud Office 365ก็ใช้แบบนั้นนะใช้ OneDrive ใช้อะไรเงี้ยใช้นะครับองค์กรที่มีขนาดเล็กมากๆเล็กในที่นี้ก็คือ10 ถึง 20 คนอย่างเงี้ยนะครับคำถามคืออย่างออฟฟิศผมเนี่ยมีเซิร์ฟเวอร์มีหลายเซิร์ฟเวอร์เลยมีระบบประมวลผลแอปพลิเคชันภายในองค์กรไหมมีครับมีแน่นอนไม่ใช้คลาวด์พวกนี้จะไม่ใช้คลาวด์จะไม่ไปซื้อ Azure ไม่ซื้ออะไรหรอกนะครับเรารันโปรแกรมบัญชีเรารันโปรแกรมขายผมรันที่ออฟฟิศผมชัวร์กว่านะครับแล้วไม่กลัวโดนโจมตีนั้นเราไม่ได้พับลิกออกไปข้างนอกตราบใดที่เราจัดการเซิร์ฟเวอร์ภายในองค์กรเราไม่ได้พับลิกออกข้างนอกนะครับจัดการเน็ตเวิร์กให้ดีนะครับจัดการเรื่องความปลอดภัยของยูเซอร์ให้ดีปัญหาแทบไม่มีนะครับแต่ถ้าสมมติว่ามีระบบภายในแล้วดันไปพับลิกแบบทะเลทะล่าพับลิกนะครับให้สามารถ access server จากข้างนอกได้โดยไม่เปลี่ยนแปลงสิ่งใดหรือไม่มีไฟวอลอันนั้นบอกตรงนะสมควรโดนเพราะไม่เข้าใจแล้วดันไปทะเลทะล่าทำนะครับหลายองค์กรก็จะมีการ จัดการที่ดีนะครับอยู่แล้วก็คือมีระบบ Data Center ของตัวเองมี Server Infrastructure ของตัวเอง
จะเป็นอะไรก็ได้จะเป็น VMware โดยมากก็เป็น VMware Nutanix ที่เจอนะครับ Proxmox มีปะปลายนะหรือจะมี SCI ยี่ห้ออื่นก็มีนะครับองค์กรต่างๆนะและแอปพลิเคชันที่อยู่ใน Office เขาก็รัน ERP มูลค่าหลายล้านค่าอีเวนต์ก็แพงนะครับหรือ ERP ตระกูลต่างๆเขาก็ใช้กันอย่างนั้นแล้วก็รันใน Office นะถ้าคุณยกคอมพิวต์หรือการประมวลผลเนี้ยขึ้นไปบนอินเทอร์เน็ตที่ออฟฟิศคุณต้องอินเทอร์เน็ตแรงคุณต้องไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตที่เยอะขึ้นอยู่ดีแล้วสมมติเซิร์ฟเวอร์เองมันอยู่ข้างนอกอย่างเช่นคลาวด์ของ Azure อย่างเงี้ยคำถามคือมันอยู่ไหนล่ะมันอยู่สิงคโปร์ไม่ใช่เหรอถูกไหมหรืออยู่ออสเตรเลียหรืออยู่ที่ไหนล่ะมันไม่ได้อยู่ในประเทศไทยดังนั้นอินเทอร์เน็ตทราฟฟิกที่คุณต้องซื้อแล้วก็ต้องใช้ก็คืออินเทอร์เน็ตแบบไหนล่ะอินเทอร์เน็ตที่เป็นอินเตอร์นะถูกไหมอินเทอร์เน็ตที่เวลาเรา access จากบริษัทเราอ่ะขึ้นไปบนคลาวด์มันต้องเป็นอินเทอร์เน็ตที่เป็นอินเตอร์ถูกไหมลิงก์แบบอินเตอร์ลิงก์ที่เราใช้กันในประเทศเขาเรียกว่า domestic ถูกไหมลิงก์ภายในประเทศพอเราไปใช้คลาวด์เมื่อไหร่เราก็ต้องจ่ายตังค์เยอะขึ้นในแบนด์วิดท์ที่เป็นอินเตอร์แบนด์วิดท์มากขึ้นก็จ่ายแพงมากยิ่งขึ้นนะถ้าจะว่ากันไปนะครับและที่สำคัญมันไม่ได้ performance นะมันไม่ได้ performance นะต่อให้มันเป็นเว็บแอปพลิเคชันก็เถอะนะต่อให้เป็นเว็บแอปพลิเคชันก็เถอะนะครับและหลายองค์กรที่ผมได้ทำงานให้นะครับก็ต้องบอกว่ามีแอปพลิเคชันมีเซิร์ฟเวอร์มีดัตเตอร์เบสมีแอปฟาร์มหลายแอปเอาเข้าจริงเนี่ยนะและหลายองค์กรเองเนี่ยเวลาแม้กระทั่งเวลาซื้อเซิร์ฟเวอร์ซื้ออะไรจริงนะครับก็ไม่ได้ก็คนที่ให้บริการที่มาเซตอัพที่มานั้นถ้าหาคนที่เขาเข้าใจดีมันก็ดีนะแต่หลายๆองค์กรนี่คือเวลาซื้อของเนี่ยซื้อแบบสเปคเวอร์มากเกินไปด้วยทำให้ได้จ่ายแพงเกินไปเหตุผลที่ต้องทำอย่างนั้นก็เพราะว่าคนที่มาให้บริการนั้นน่ะหรือคนที่ทำไซซิ่งให้นั่นน่ะกลัวคือไม่รู้จริงนะครับผมเจอลักษณะนี้ประจำนะครับทำไมถึงพูดได้ใช่ไหมเพราะว่ามีหลายๆองค์กรที่เขาลงทุนเซิร์ฟเวอร์นะครับปกติเวลาเขาซื้อซอฟต์แวร์ระบบเนี่ยมันจะมีผู้ขายซอฟต์แวร์ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น ERP ใช่ไหมครับ ERP แบรนด์อะไรก็ตามซึ่งจริงๆ ERP เขาก็มีไกด์ไลน์ให้นะว่าคุณจะต้องมีเซิร์ฟเวอร์ดัตเตอร์เบสเป็นอะไรดิสเท่าไหร่ CPU เท่าไหร่แรมเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะครับแต่แน่นอนเขาไอ้นี่มันเป็นไกด์แต่มันไม่ได้การันตีว่าถ้าคุณรันแบบนี้แล้วมันจะเวิร์กแล้วมันจะไม่เกิดปัญหาในอนาคตเนี่ยเป็นต้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเวลาจะลงทุนซื้อเซิร์ฟเวอร์ถ้าไม่มีใครแนะนำหรือไม่มีใครที่มีข้อมูลหมายถึงว่าไป inspection ไป investigate ระบบปัจจุบันหรืออะไรเงี้ยถ้ามีระบบปัจจุบันนะก็จะกลายเป็นว่าเผื่อนะครับเผื่อกลายเป็นว่าพอเผื่อเยอะเนี่ยแน่นอนว่าเวลาเราซื้อของโดยเฉพาะ server system storage network นี่นะเวลาเราเผื่อเนี่ยถ้าเผื่อมันก็จะได้จ่ายแพงเผื่อหมายความว่าดีไซน์เวอร์ใส่แรมเยอะเวอร์ใส่ดิสเยอะๆที่เห็นอาการออกเยอะมากที่สุดก็คือดิสแทนดิสนี่กลายเป็นไม่ใช่ solid state นะ NVMe disk storage เขาใส่ NVMe disk ไปเลยมันก็ดูโอ้โหเวอร์วังอลังการนะก็ต้องบอกว่าเวอร์วังอลังการแต่น่าสงสารตรงที่ว่าพอนะครับได้รับระบบนั้นไปแล้วพอได้รับฮาร์ดแวร์ชุดนั้นนะ implement มาแล้วนะแรมเยอะ CPU เยอะ CPU เยอะก็กลายเป็นเรื่องไรเส้นเจอปัญหาเรื่องไรเส้นนะ CPU เยอะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น VMware ไม่ว่าจะเป็น Nutanix เขาคิดตาม CPU ถูกไหมไรเส้นเนี่ยและ Database มันก็คิดตามไรเส้นนะคิดตาม CPU นะว่ากี่คออ่ะถูกปะนั่นแหละก็เป็นปัญหาตามมาเหมือนกันดิสเนี่ยแรงปรากฏว่าพอเอาไปขึ้นโปรดักชันต่อให้เป็นคลาวด์ก็ตามนะเป็นคลาวด์ก็ตามหลักการเดียวกันเลย
พอไปขึ้นโปรดักชันปุ๊บอ้าวแรกๆนี่เร็วเลย แต่พอผ่านไปมันมี Data มากยิ่งขึ้นนะครับมาตายตรงไหนรู้ไหมฮาร์ดแวร์ดีทั้งหมดเลยอินฟราสตรักเจอร์ดีทั้งหมดมาตายตรงที่ Database Server ไม่จูนนิ่ง Application Server ไม่จูนนิ่ง App Server ไม่จูนนิ่งแน่นอนว่ามันเป็น TT Architecture ถูกไหมต่อให้มันคุณมี Run Micro Service นั่นโน่นนี่สุดท้ายมันก็เป็นลักษณะของ 3T Architecture อยู่ดีอะถูกไหมนั่นแหละมาตายตรงไหนตายตรงที่ว่า Database Server เนี่ยก็ถูกลงโดยคนที่เขาดูแอปพลิเคชันนะครับผมไปเจอมาเยอะมากเลยคนที่มา implement ระบบเป็นคนลงแอปพลิเคชันให้เขาก็ลงคุณลง Windows คุณมีไดนี่เขาก็ลง Database ไปนะครับคุณจะเป็น Oracle คุณจะเป็น SQL Server เยอะสุดก็ SQL Server ใช่ไหมนั่นแหละพอลงไปเขาไม่ทำอะไรเลยจบไม่ได้จูนนิ่งไม่ได้อะไรเลยผมไปเจอเยอะมากเลยเคสอย่างนี้มีจูนนิ่งก็มีระดับหนึ่งนะครับแต่พอใช้ไปสักระยะหนึ่งอย่าลืมนะซื้อฮาร์ดแวร์มาแพงหลายล้าน3-4-5 ล้านนี่ NVMe ผ่านไปครึ่งปีเฮ้ยทำไมระบบมันช้านะครับทำไมระบบมันช้า ตอบกันไม่ได้นั่นแหละครับคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเขาก็เลยมีความกลัวนะครับยิ่งแบบนี้ยิ่งไปกันใหญ่นะเฮ้ยคลาวมาแล้วเว้ยก็พากันขึ้นไปบนคลาวนะครับไงหลังกันมาเยอะหลายๆองค์กรนะครับผู้บริหารบางทีเขาก็ไปฟังนั่นนู่นนี่มานะพวกเราต้องมีภูมิคุ้มกันนะครับคนไอทีถ้าใครดูอยู่นะครับคุณก็ต้องมีความรู้และความเข้าใจผมเองเจอเคสที่ต้องบอกว่าเฮ้ยคุณรักคลาวช่วยคำนวณหน่อยมันจะขึ้นไปอะไรยังไงต่างๆผมก็เฮ้ยจากระบบปัจจุบันถ้าจะยกไปขึ้นคลาวนะครับมันไม่ได้ง่ายนะครับคือมันไม่ใช่แค่เซิร์ฟเวอร์ขึ้นไปแล้วจบปัจจุบันเนี่ยเวลา user ใช้งานเนี่ย user เราเนี่ยอยู่ในออฟฟิศถ้าเป็น100 200 300ยังมีสาขาอีกนะแล้วออกอินเทอร์เน็ตวิ่งผ่านสำนักงานใหญ่ด้วยนะออกอินเทอร์เน็ตนะออกวิ่งผ่านสำนักงานใหญ่แล้วถ้าเอาไปขึ้นคลาวด์ล่ะเนี่ยปัจจุบันเนี่ยวิ่งผ่านเน็ตเวิร์กเป็นกิกะบิตถูกไหมครับก็ยังช้าเลยถ้าสมมติว่าคุณมีอินเทอร์เน็ตถามหน่อยว่าอินเทอร์เน็ตคุณท่ออินเทอร์เน็ตคุณขึ้นไปเท่าไหร่ปัจจุบันมันวิ่ง1 กิกเนี่ยเดี๋ยวจะวิ่ง10 กิกระหว่างเซิร์ฟเวอร์หลังบ้านแล้วก็เรื่องพวกนี้ถูกไหมครับแล้วเรื่องไลเซนส์ล่ะพอคำนวณมาโคตรแพงเลยนะแล้วการไมเกรชันขึ้นไปมันไม่ใช่ Copy VM ที่บริษัทเรายกขึ้นไปนะมันจะต้องมีเรื่องไลเส้นปัญหาที่ขึ้นไปบนคลาวด์แล้วมันไม่ได้ขึ้นไปง่ายเพราะว่ามันมีเรื่องของลิขสิทธิ์ไลเส้นราคาการคำนวณเวิร์กโหลดอะไรต่างสุดท้ายก็ถอยนะครับสุดท้ายก็ถอยนะครับผมมองว่านี่แหละครับการขึ้นไปบนคลาวด์มันเป็นบัสเวิร์ดนะมันเป็นคำพูดสวยหรูแต่ในเชิงความเป็นจริงผมไม่แนะนำให้ขึ้นไปเลยถ้าสมมติองค์กรเราเป็นองค์กรที่มีระบบอินฟราสตรักเจอร์พร้อมเพียงแค่จัดการระบบให้ดีนะครับแล้วเรามานั่งดูระบบตัวเองก่อนหลายองค์กรไม่เคยหลายองค์กรก็ต้องบอกว่าให้ความสำคัญแต่กับการซื้อฮาร์ดแวร์กับอินฟราสตรักเจอร์ฮาร์ดแวร์กับอินฟราสตรักเจอร์เพราะทุกๆองค์กรธรรมชาติมันจะแบ่งนี้นะคือคนที่ดู IT ดูเน็ตเวิร์กถูกไหมและก็มีคนที่ดูแอปพลิเคชันคนที่ดูอินฟราสตรักเจอร์ก็จะมองถึงเรื่องอะไรเซิร์ฟเวอร์ต้องพร้อมใช้ถูกไหมครับ high availability security ใช่ไหมครับ availability security นะและ stable นะครับประมาณนี้เขาก็จะจัดการเรื่องแน่นอนว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเลเวลฮาร์ดแวร์ฮาร์ดดิสก์เสียอะไรต่างเสียไม่เกิดดาวน์ไทม์กับระบบถูกไหมครับไม่เกิดดาวน์ไทม์กับระบบแล้วก็ดูเรื่อง performance ว่าperformance มันดีหรือเปล่านะ
มันดีหรือเปล่าไอคนกลุ่มนี้ดูอย่างนี้ดูเน็ตเวิร์กด้วยนะครับดู security ด้วย security ก็มี firewall ในองค์กรนะครับถูกไหมส่วนคนที่ดูแอปพลิเคชันก็เป็นอีกฝ่ายหนึ่งคนที่ดูแอปพลิเคชันกับคนที่ดู IT คนละสกิลเลยถ้าคนที่ดูแอปพลิเคชันกับคนที่ดู IT ฝั่ง IT ฝั่ง System เนี่ยถ้าไม่ได้ co-creation กันนะก็คือทำงานร่วมกันเนี่ยเวลาคุณจะ deployment ระบบอะไรก็ตามต้องมาดูว่ามี System Engineer หรือ Software Engineer หรือ System Architecture อะไรต่างๆมาดูหรือเปล่าว่าคุณ deployment บน infrastructure ตรงนี้มันต้องใช้ทรัพยากรเท่าไหร่ Design Server ต้องเป็นยังไง CPU จะต้องกี่คอร์มันทำงานแบบใช้ CPU incentive ไหมมันเป็น Memory incentive ไหม Memory ต้องเท่าไหร่ วิธีการสังเกตสังกามันคืออะไรไม่ละครับปกติไม่ได้คุยกันเลยหรือใครจะบอกว่าคุยกันมีไหมครับไม่คุยนะไม่คุยกันเลยนะครับมีคุยกันมีประสานงานกันแหละแต่ว่าไม่มีใครกล้าฟันธงอะไรจากที่ผมไปนะครับไม่มีใครกล้าฟันธงอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยสมมุติจะเอาเซิร์ฟเวอร์1เครื่องมาทำ Database ก็จะเป็นการโอเคฝั่ง IT ลง Windows ให้หน่อยลง Linux ให้หน่อยเสร็จปุ๊บลงเสร็จเรียบร้อยนะครับอาจจะมีแค่ไดซีไม่ได้มีไดอะไรเลยบางที่นะมีแค่ไดซีนะไอคนลง Database ก็มาหน้าที่คือลง Database เสร็จเรียบร้อยให้ Database พร้อมใช้งานเนี่ยเกิดอย่างนี้โอเคดีหน่อยคนที่ดู Database ว่าเฮ้ยอย่าเอาไปได้แยกนะ System แล้วก็ Database มันต้องอยู่อีกไดร์นึงถูกไหมก็ทำอย่างนั้นก็มีไดร์ C ไดร์ D หรือมี root มี database extend ถ้าเป็น Linux ก็แยก partition อะไรเงี้ยอย่างนั้นนะครับเท่านั้นแล้วก็ลงไปไม่คุยกันนะครับพอเกิดปัญหาอันนี้ลำบากนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะจัดการระบบ IT ในองค์กรของเรานะครับให้มันง่ายนะก็ต้องบอกว่า IT น้อยองค์กรนักแต่ผมมีลูกค้าที่เขามีหลายทีมนะน้อยองค์กรนักที่จะมีหลากหลายคนดังนั้นเนี่ยพอเรามีความเข้าใจข้างล่างก็คือ System Infrastructure ที่คุณจะใช้ SCI คุณจะใช้แบบ traditional มี server มี SAN มี storage server กับ storage ทุกวันนี้ server storage ใช่ไหมครับมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะจริงๆมันมีคนอุปโลกว่ามันซับซ้อนเพื่อจะขาย SCI นะครับใช่ไหมมันจะเพื่อขาย SCI นะก็นั่นแหละก็กลายเป็นว่าเราควรจะรู้ System Design ของ Infrastructure เราให้ดีก่อนให้ดีให้เข้าใจมีโอกาสทดสอบเรื่อง HA เรื่อง High Availability ทดสอบให้ดีทดสอบให้เข้าใจว่ามันเกิดเหตุแล้วเนี่ยมันจะเกิดยังไงผมนี่ทำให้ลูกค้าผมดูนะครับนะเราอาจจะไม่ได้จำลองดิสเสียดึงดิสออกมาอาจจะไม่กากันขนาดนั้นนะแต่อย่างเช่นเซิร์ฟเวอร์มันพังก็คือเราชัตดาวน์ High Availability มันทำงานจริงหรือเปล่าทดสอบถูกไหม High Availability ทำงานไหมนะโดยเฉพาะเราใช้ SCI Hyper Converged Infrastructure เป็นระบบ Distributed System นะที่แน่นอนรองรับงานแบบ Scale Out ก็คือนี่แหละคือโดนหลอกกันเยอะคนไทยโดนหลอกกันเยอะเขาเอามาขายว่า SCI มันดีอย่างนั้นอย่างนี้มันลดความซับซ้อนมันไม่ต้องมีเซิร์ฟเวอร์สตอเรจอะไรต่างๆมาเอาห้องจริงเนี่ย SCI แหละวุ่นวายกว่าอาจจะมีคนเถียงนะอาจจะมีคนแย้งวุ่นวายกว่ายังไงนะครับเอาห้องจริงแล้วนะครับ SCI พึ่งพาเน็ตเวิร์กเยอะมากและเน็ตเวิร์กก็ต้องมีการจูนนิ่งดีๆนะเน็ตเวิร์กคือแน่นอนเซิร์ฟเวอร์1ตัว2ตัว3ตัวส่งข้อมูล distributed กันข้างล่างจะต้องมีสวิตช์10 กิก25 กิกมันต้องมาจูนนิ่ง performance ของ สวิตช์
สวิตช์1ตัวก็อันตรายหลายที่เลยขึ้น SCI อย่างแพงเลยสวิตช์สำหรับคลัสเตอร์มี1ตัวไม่ได้ทำ HA เป็นไงครับสวิตช์เกิดแครชเกิดพังเกิดเสียขึ้นมาระบบตายเลยนะอันเนี้ยเขาเรียกตายน้ำตื้นถูกไหมครับต้องจัดการดีๆถ้าคุณจูนนิ่งไม่ดีจัดการเรื่องจัมโบ้เฟรมจัดการเรื่องแพ็กเกจจัดการเรื่องเปิดฟีเจอร์ไม่ดีก็เกิดปัญหาการเน็ตเวิร์กอีกละอันนี้ก็พอสมควรนะครับกลับมาก็เราต้องจัดการระบบตรงนี้ให้ดีแล้วหลังจากระบบเรานิ่งแล้วมีระบบมอนิเตอร์ที่ดีแล้วมีระบบแบ็กอัพที่ดีแล้วยกทีม IT เราเนี่ยขึ้นมาเพื่อมาดูแลและเข้าใจระบบในธุรกิจเราอย่าลืมนะว่าเราลงทุนฮาร์ดแวร์และซิสเต็มข้างล่างเนี่ยมาเพื่อรองรับระบบในธุรกิจเราระบบในธุรกิจเราเนี่ยก็คือแอปพลิเคชันต่างๆที่ใช้ในธุรกิจถูกไหมครับนั่นแหละดังนั้นสมมติว่ามันมีฝ่ายที่เป็นฝ่ายเดฟในองค์กร internal dev บางองค์กรมี internal dev ถูกไหมครับหรือเราซื้อ ERP เราซื้อซอฟต์แวร์สำเร็จมาต่างๆมันมีทีมต่างๆเราก็เอาเวลาตรงนี้มาทำความเข้าใจว่าซิสเต็มสำหรับซอฟต์แวร์ตรงนี้มันประกอบด้วยอะไรบ้างพฤติกรรมของระบบมันเป็นยังไงแล้วมันโกรธยังไงปัจจุบันเนี่ย user เวลา run transaction เนี่ยเขารันเร็วหรือเปล่าเราจะได้มีเวลาเนี่ยมามูลค่าที่แท้จริงมันอยู่ตรงนี้ถ้ามันเกิดเหตุกับองค์กรเราระบบซอฟต์แวร์ตอนนี้ถ้ามันเกิดปัญหาต่างๆเราเองกู้คืนได้ขนาดไหนเราไปทำงานร่วมกับฝั่งที่เขา implement ซอฟต์แวร์หรือดูแลซอฟต์แวร์เราต้องยกระดับตนขึ้นมาเพราะว่าธุรกิจมันได้รับผลกระทบเมื่อเขาใช้ซอฟต์แวร์ไม่สะดวกถูกไหมครับนี่แหละตรงนี้พอเราจัดการระบบพวกนี้แล้วตอบคำถามต่างๆเข้าใจว่าดีมานด์ของระบบเป็นยังไงสำคัญนะดีมานด์ของระบบเป็นยังไงระบบที่มันอยู่ในธุรกิจของเราตอนนี้เนี่ยมัน1 storage พอไหม storage พื้นที่ในการเก็บข้อมูลเนี่ยมันโตยังไงบ้างในธุรกิจเราเนี่ยการใช้ storage มันมีแบบที่1เลยมันเน้น storage ที่เขียนอ่านเร็วเพราะว่า transaction มันก็เร็วถูกไหมครับอันที่2มันมีแอปพลิเคชันที่มันจะต้องใช้พื้นที่เยอะแน่นอนดิสมันไม่เหมือนกันพฤติกรรมของระบบมันเป็นแบบนี้มันจะไม่เหมือนกันเราก็ต้องมานั่งดูเฮ้ยเราลงทุนเป็น NVMe disk หมดเลยเว้ยตายห่าละมันจะมีโปรเจกต์หรือปัจจุบันเองล่ะระบบที่เราทำปรากฏว่าตอนแรกเรากะเอา NVMe disk เนี่ยซึ่งโอเคตูมแรกที่ลงไปเนี่ยก็นึกว่าจะโอเคนะแต่ปรากฏว่าไม่ได้คุยกันเชิงลึกเพียงแต่ว่าขอให้ได้เซิร์ฟเวอร์ที่มันแรงๆ storage มันเร็วๆอะไรอย่างนี้มาก่อนแต่ปรากฏว่า behavior ของระบบที่ใช้ในองค์กรเนี่ยนอกจากจะต้องนะครับ low latency disk ที่มันจะต้องเขียนอ่านเร็วแล้วเนี่ยมันจะต้องเก็บข้อมูลเยอะด้วยนี่ไงนะครับพอเจอโจทย์แบบนี้เราก็ต้องพอเรามีเวลามานั่งดูพฤติกรรมของระบบในองค์กรเราก็จะเห็นว่าถ้าอย่างนั้นเราต้องมองเรื่องการขยาย storage เพราะว่าอัตราการใช้การโกรธของ storage ปีนึงเนี่ยเป็นเทราไบต์เลยเพราะว่าธุรกิจเราเนี่ยมันเก็บรูปภาพและรูปภาพสมัยนี้กับสมัยก่อนมันไม่เหมือนกันสมัยก่อนเนี่ยกล้องเราเนี่ยมันความละเอียดน้อยสมัยนี้กล้องเรามันโคตรชัดเลยและถ่ายทีนี่ไฟล์นี่มันหลายเมกเพราะเราต้องการชัดๆซูมเข้าไปใช่ไหมครับ50ล้านพิกเซล50ล้าน60ล้าน70ล้านใช่ไหมความละเอียดกล้องปัจจุบันเนี่ยนะครับอย่างเช่นธุรกิจประกันภัยอย่างเงี้ยเวลาเขาจะต้องไปถ่ายรูปเคลมอย่างเงี้ยถ่ายจึ๊กเนี่ยเขาไม่ได้ถ่ายรูปเดียวเขาถ่ายเป็น10รูปถูกไหมดังนั้นในธุรกิจเรามันนะครับถ้าเราไม่มาดู IT มัวแต่ดูเรื่องของ infrastructure อย่างเดียวไม่ได้แล้ว IT ต้องขยับขึ้นมาดูตรงนี้จะเห็นเลยว่าแอปพลิเคชันในธุรกิจมันมี
6 เซิร์ฟเวอร์ถูกไหมครับ Database มีอยู่3 เซิร์ฟเวอร์มันทำอะไรกันอยู่ Database มีอยู่3 เซิร์ฟเวอร์มันทำอะไรอยู่ Application มีอยู่อีก5 เซิร์ฟเวอร์มันทำอะไรกันอยู่ เราต้องมาดูแล้วมันมีความสัมพันธ์กันอย่างไร แล้วถ้าเกิดอะไรตายไปสักเครื่องหนึ่งหรืออะไรต่างเนี่ยมันไม่รันมันจะเกิดปัญหาไหมเราต้องดูในแง่ของ Memory ล่ะ Memory เครื่องไหนเป็น Memory Intensive นะครับเครื่องไหนเป็น Memory Intensive หลายๆที่เนี่ยเขาไม่ได้ดูเขาก็จะให้ Memory ไปอย่างเยอะเลยจริงๆเนี่ยการให้ Memory ไปเยอะโดยที่ไม่รู้ว่าแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมที่มันอยู่บนเซิร์ฟเวอร์มันได้ใช้หรือเปล่าเนี่ยมันก็น่าเสียดายเหมือนกันนะเพราะว่าระบบบางระบบอย่างเช่นนึกถึงที่ถ้าไม่ใช่ VMware นะนึกถึงเป็น SCI แบบ Nutanix เนี่ยพอเรา allocate memory ไป48 กิกมันจะจองไป48 กิกเลยมันจะจองไป48 กิกเลยมันเป็น static memory ไปเลยนะมันไม่ใช่บอลลูนบางทีอะไรก็ตามที่ต้องการเรื่อง performance มันจะถูกจัดการแบบ strict ถ้าบอลลูนมันจะมีการแย่งดึงไปดึงมามันจะเกิดปัญหาถูกไหมนั่นแหละถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่าไม่รู้ว่า Memory ที่ใส่เข้าไปเนี่ยมีมากมีน้อยขนาดไหนใส่มากใส่น้อยดีหรือไม่รู้อีกนะครับหลายที่เป็นเลยครับให้ Memory อย่างเยอะสุดท้ายไปตายที่อย่างเช่นเวอร์ชัน Database ใช้ Memory ได้เท่านี้เท่านั้นเองใช้ CPU ได้เท่านี้เท่านั้นเองให้ Core CPU อย่างเยอะอย่างนี้ก็มีซึ่งก็เกิดปัญหาว่าท้ายที่สุดก็ไม่รู้ปัญหาของหลายๆองค์กรเลยนะที่พี่รักบอกคือไม่รู้สุขภาพของระบบตัวเองไม่รู้จะเช็คยังไงไม่รู้จะตรวจสอบยังไงก็เลยเมาว่ามันเกิดปัญหาต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ต้องเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ต้องเปลี่ยนอะไรซื้อใหม่อย่างเงี้ยหลายที่มากเป็นอย่างนั้นทั้งที่ถ้าเราเองมานั่งโฟกัสนะครับมานั่งโฟกัสระบบเราว่าระบบของเราเนี่ยนะครับสมมุติให้แรมไป64 กิกจริงๆปัจจุบันระบบมันกินไปเท่าไหร่ถ้าสมมุติในอนาคตนะครับเราลงทุนเซิร์ฟเวอร์ครั้งแรกเราจะได้ sizing memory ได้ถูกและเลือกรุ่นของเซิร์ฟเวอร์เพื่อ scale up memory นะ scale up memory ผมขอหยุดคำว่า scale up ตรงนี้ scale up memory ไว้ก่อนมันเป็นเหตุให้หลายๆองค์กรนะครับเวลาจะขึ้นระบบใหม่ก็จะไม่นึกถึงแต่SCI นั่นโน่นนี่ SCI มันก็ดีนะผมไม่ได้ปฏิเสธ SCI ก็ดีแต่ SCI เองมันเป็นระบบที่เรียกได้ว่าเป็น distributed system เป็น scale out system นะครับถ้าคุณซื้อรุ่นที่มันมีข้อจำกัดในแง่ของการ scale up ก็คืออย่างเช่นเพิ่มดิสไม่ได้แล้วเพิ่มดิสต้องเสียตังค์เพิ่มเมมโมรีต้องเสียตังค์ไปนั่งดูดีๆนะไลเซนส์ของไอ้พวกนี้เวลาจะขยายเมมโมรีเองเนี่ยซื้อ physical memory มาแต่ระบบมันไม่ accept ก็มีนะต้องไปดูดีผมเห็นนะไลเซนส์เนี่ยมันจะ cover memory เท่าไหร่ CPU core เท่าไหร่คุณจะไปเพิ่ม physical memory โดยพละการมันก็ไม่มีผลนะเป็นต้นอย่างนี้เป็นต้นเข้าใจใช่ไหมนะครับนั่นแหละนะครับแต่สาระที่พี่พูดตรงนี้ก็คือว่าพอเราให้ความสำคัญและเราเข้าใจระบบของตนเราจะรู้เลยว่าระบบเราเนี่ยมันเป็น1 memory incentive 2 CPU ไหม CPU incentive ไหมคือใช้ CPU เยอะไหมมันจะใช้ CPU คือ VM guess มันเยอะแต่ไม่ถึงกับขนาดว่าต้องเพิ่มเซิร์ฟเวอร์ใหม่พร้อมแรมพร้อมดิสถ้าเพิ่มแบบนั้นคือลงทุนเยอะเพราะคุณจะเพิ่มอะไรก็ตามคุณต้องเพิ่มทั้งถังแต่ระบบเรามันคือ1จากที่ผมเจอและเป็นประสบการณ์ CPU incentive ไม่ใช่น้อยมากปรากฏว่า90%คือ CPU ไม่เกิน 50%นะครับ CPU ไม่เกิน 50%นอกนั้นปัญหาคือแรมไม่พอดิสไม่พอก็คือ2อย่างแรมไม่พอดิสไม่พอเน็ตเวิร์ก
ยิ่งไปกันใหญ่ครับนะครับ จริงๆถามว่าจำเป็นจะต้องเป็นเน็ตเวิร์ก10 กิกไหมสำหรับคลัสเตอร์ที่เป็น virtualization ก็ปัจจุบันมาตรฐานเป็น10 กิกก็ซื้อ10 กิกมาก็ไม่เสียหายแต่ความหมายคือมันไม่ได้จำเป็นเพราะว่า transaction มันไม่ใช่เป็นหลัก10 กิกอยู่แล้วเน็ตเวิร์ก1 กิกจริงๆจากประสบการณ์นะผมว่าเอาอยู่แต่แน่นอนว่า by design ณปัจจุบันเราก็ซื้อเน็ตเวิร์กที่มันเป็น10 กิกมาเพื่อรองรับระบบข้างล่าง server system ต้องบอกว่าเน็ตเวิร์กในที่นี้หมายถึงเน็ตเวิร์กของคลัสเตอร์ของระบบนะเป็นต้นถ้าจากserver switch หรือ cluster switch เนี้ยออกไปยัง core switch แน่นอน core switch ก็ต้องเป็นระบบที่ reliability ถามว่าเป็น1 กิก10 กิกก็ได้หมดแหละขึ้นอยู่กับบัดเจ็ตขององค์กรหรือข้อมูลที่เรา sizing ระบบภายในองค์กรของเราถูกไหมนั่นเห็นไหมที่ผมพูดเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าพอเรามีความเข้าใจตรงนั้นดีเราจะทำงานได้ง่ายนะครับทำงานได้ง่ายปัจจุบันเนี่ยพี่เองเนี่ยมีบริการที่พี่ทำให้ลูกค้าแต่ไม่ได้ดูแลคลายงานบริการตรงนี้เขาเรียกว่างาน MA ระบบที่พี่รักทำนะครับ MA ระบบคืออะไรครับก็คือระบบเนี่ยของลูกค้าผมนะครับของที่พี่ให้บริการนะไอ้นี่เล่าให้ฟังได้เพราะว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับพวกเราก็คือระบบของเราเนี่ยถ้าถูกออกแบบหรือถ้า investigate นะครับโดยผู้เชี่ยวชาญก็คือมันอาจที่ผมเข้าไปโดยมากก็คือเกิดปัญหาอยู่แล้วก็ไปวินิจฉัยว่าปัญหาของระบบนี้คืออะไรนะครับก็ไปเก็บข้อมูลมาสุดท้ายมันก็จะมีข้อบ่งชี้ว่าระบบเนี้ยปัญหาของมันคืออะไรนะครับแล้วทีนี้เราก็จะเอาข้อมูลตรงที่มีอยู่แล้วเนี่ย existing system เนี่ยมาออกแบบมาดูปัญหากันว่า root cause ของปัญหาคืออะไรดังนั้นพอได้ root cause ได้ต้นตอของปัญหานะครับก็จะดีไซน์ระบบโดยการดีไซน์ระบบใหม่นี้ก็จะใช้ของเดิมวิธีแบบที่1ก็คือแก้ปัญหาโดยใช้ฮาร์ดแวร์เดิมใช้ทรัพยากรเดิมที่พวกเรามีเลยแต่เปลี่ยนแปลงดีไซน์ระหว่างการเปลี่ยนแปลงดีไซน์มันอาจจะมีการโยกย้ายถ่ายเทนะครับเราก็มีทรัพยากรอย่างเช่นเซิร์ฟเวอร์ที่บริษัทก็มีสตอเรจก็มีเพียงพอแล้วก็จะโยกย้ายระบบออกมาจากระบบจากฮาร์ดแวร์เดิมของคนที่ใช้บริการพี่ก็โยกออกมาก่อนแล้วก็จัดกระบวนท่าใหม่ในการตามที่ออกแบบเพื่อแก้ปัญหานะครับแบบที่1เลยก็คือลูกค้าแทบไม่ได้ซื้อเซิร์ฟเวอร์ใหม่สตอเรจใหม่หรืออะไรใหม่เพียงแค่รีดีไซน์ซิสเต็มที่เขามีถ้า existing system ไม่สามารถที่จะแบบรีดีไซน์ได้จบด้วยตัวมันก็อาจจะมีการอัปเกรดอย่างเช่นเพิ่มแรมไหมเพิ่มดิสไหมเพิ่มเซิร์ฟเวอร์อีกสักตัวหรือเปล่าหรืออาจจะมีสตอเรจเพิ่มนะครับวิธีดีไซน์แน่นอนก็ต้องดูเรื่อง1งบประมาณก็ต้องเป็นห่วงงบประมาณเพราะโดยมากก็จะกังวลเรื่องงบประมาณนั่นแหละถูกไหมครับลูกค้าที่เขาไม่ได้สนใจเรื่องคุณต้องราคานั่นโน่นนี่เขาให้ความสัมพันธ์กับการออกแบบระบบกับการแก้ปัญหานะครับเป็นลูกค้าพี่หมดแหละ บอกเลยเพราะว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่เข้าใจและอธิบายแล้วก็ทำให้เขาเชื่อใจเชื่อถือความรู้ที่มีถ้าเขาไม่เชื่อถือความรู้ที่มีเขาถามเราอย่างเงี้ยเราตอบแบบคับข้างคูนะครับหรือไม่กล้าฟันธงว่าจะแก้ปัญหานี้ชัวร์นะครับคุณรักเขาไม่ใช้บริการเราหรอกลูกค้าเองก็มีข้อกังวลต้องการคนที่เข้าใจจริงมาแก้ปัญหาอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นพอรีดีไซน์ใหม่จะได้รีดีไซน์หมายความว่าซิสเต็มใหม่ทั้ง System Architecture ใหม่และก็ System ของระบบที่ออกแบบเข้าไปครอบใหม่และก็มีการเอาบางส่วนมาเพิ่มความแข็งแกร่งให้ทำให้สามารถตอบโจทย์ได้ว่าถ้าเกิดเหตุเกิดปัญหาด้าน performance แก้ได้ไหมแก้ได้ด้วยอะไรตอบได้นอกจากนั้นก็จะเป็นปัญหาเรื่อง reliability เป็นยังไง HA 2 โหนดหรือ HA 3 โหนด
หรือเซิร์ฟเวอร์หนึ่งตัวเอาอยู่ไหมนะครับนี่มันคือโจทย์นะครับหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยดีไซน์มันก็ต้องมีเซิร์ฟเวอร์2ตัว3ตัวผมบอกเลยครับว่าผมเองเนี่ยมีประสบการณ์แล้วก็อยากเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับก็คือมันไม่เสมอไปนะที่จะต้องเป็นเซิร์ฟเวอร์หลายๆตัวโจทย์ในการออกแบบเพื่อให้ระบบมันมีความทนทานอ่ะพวกเราเข้าใจใช่ไหมพวกเราเข้าใจยังไงไม่แน่ใจนะแต่โจทย์ในการออกแบบให้ระบบมันมีความทนทานเนี่ยมันไม่ได้แน่นอนมันอาจจะต้องมีเซิร์ฟเวอร์1ตัว2ตัว3ตัวเป็นคลัสเตอร์กันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าดีไซน์มาแพงโคตรเขาไม่มีกำลังซื้อเขาต้องเอาเงินไปลงทุนเครื่องจักรจ้างคนเป็นไงไม่ได้ใจเขาใจเรานะครับผมก็เจอลูกค้าที่เขาค่อนข้างฉลาดเก่งเขาถามผมคุณรักเอาจริงระบบที่เราคุยกันเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ตอนแรกเราก็ดีไซน์เรื่องเซิร์ฟเวอร์หลายตัว HA storage นั่นนู่นนี่ไปรวมทั้ง SCI ไปเพื่อคุยให้ฟังผมก็พูดให้ฟังเพื่อที่จะให้รู้ว่าภาพใหญ่ของระบบถ้าหากจะดีไซน์เป็นอย่างนี้นะแต่ขอเล่าเพื่อให้เข้าใจว่าระบบขนาดใหญ่ๆนะครับคุณมีเป็น100 200 300 VM เราก็ดีไซน์ได้พี่รักก็เคยดีไซน์ระบบใหญ่ๆมาอยู่แล้วเดี๋ยวเจอเคสนี้ใหญ่ไหมองค์กรลูกค้าก็มียูเซอร์เยอะใหญ่แหละแต่คำว่าใหญ่ที่โรงงานเขาใหญ่โตแต่ระบบที่เขาเอามาลงนะครับเขาจะเอามาลงพี่ก็ต้องถามเขาก่อนว่าระบบที่เอามาลงเนี่ยเป็นระบบอะไรข้อมูลเยอะหรือเปล่าอัตราการโตของระบบเป็นยังไงนะครับแล้วก็บวกว่าระบบปัจจุบันที่จะเอามารันกับระบบเดิมที่มีนั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอย่างน้อยสิ่งที่พี่มีข้อมูลก็คือระบบที่เขารันอยู่ปัจจุบันนะก็พอไปเก็บข้อมูลมาเพื่อที่จะมานำเสนอเพื่อที่จะมาทำตรงนี้นะครับพี่ก็เห็นแล้วโอเคจากระบบปัจจุบันที่ทำนะครับมันจะมีกี่ VM นั่นนู่นนี่database ทำงานหนักขนาดไหนพี่ไปเก็บข้อมูลมาหมดเลยอัตราการโกรธแต่ละปีเป็นยังไงนะเวลารันปัจจุบันเจอปัญหาอะไรต่างบ้างเอามาสังเคราะห์นะครับพอสังเคราะห์เจอคุยระบบภาพใหญ่ให้เขาเห็นถ้าไปภาพใหญ่ไม่ได้ก็ไปภาพนี้นะครับแล้วเจ้าของเขาถามว่าคุณรักครับเซิร์ฟเวอร์1เครื่องเอาอยู่หรือเปล่าได้ไหมเพราะเขาต้องเฉือนเงินนั่นนี่ไปทำอย่างอื่นผมบอกตรงๆเลยพี่เองไปเตรียมโซลูชันมาก็ไม่ได้คิดว่าเฮ้ยตอนแรกก็ลูกค้าดูเหมือนว่าเขามีงบเยอะแต่พอมาคุยตอนสุดท้ายนะครับก็อึ้งอยู่พักหนึ่งแต่ว่าด้วยสปิริตของเรานะครับถ้าเรามีความรู้และเรามีข้อมูลเนี่ยนะครับเราก็ต้องกล้าปัญหาก็คือไม่กล้านั่นแหละนะครับปัญหาก็คือไม่กล้าหมายถึงว่าพี่อาจจะกล้าหรือไม่กล้าแต่ณตอนนั้นที่พี่คุยกับลูกค้าพี่เนี่ยพี่ก็บอกไปเลยครับว่าจริงๆก็ได้แต่เปลี่ยนโจทย์จากตรงนี้นิดนึงคือเดิมทีเนี่ยเรามีเซิร์ฟเวอร์ถ้าสมมติเราดีไซน์เป็นแบบ traditional นะครับvirtualize traditional อย่างเช่น VMware เหรอนะครับเราก็จะมีเซิร์ฟเวอร์บวก storage ใช่ไหมครับเซิร์ฟเวอร์เองมันก็จะมีแค่ CPU กับ memory ที่เยอะแล้วก็มีการ์ด HBA ใช่ไหมครับแล้วก็มี storage ก็จะใส่ดิสใส่อะไรเข้าไปใช่ไหม traditional นะครับถ้าเราดีไซน์เป็น SCI มันก็จะมี server memory disk network ในตัวใช่ไหมครับแล้วก็มีหลายๆโหนดใช่ไหมครับ by behavior ของระบบเป็นยังไงแต่แน่นอนว่า SCI เนี่ยมันไม่ได้ถูกนะครับมันไม่ได้ถูกเพราะมันมีทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์น่ะแพงกว่าอีกแต่ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยระบบที่มันจะทำบัดเจ็ตได้ดีก็คือ virtualization แบบ traditional ก็คือมี VMware แล้วก็มี storage อะไรมันไม่ได้ยากอะไรเพราะว่ามันไม่ต้องมี SAN-switch ปัจจุบันไม่ต้องมี SAN-switch เนี่ยมันคือเซิร์ฟเวอร์ต่อ direct attach เข้ามาที่ storage ได้เลยจะเป็นไฟเบอร์หรือ SaaS ก็ได้หรือเป็น iSCSI ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่แน่นอนว่าไม่แนะนำเรื่อง iSCSI อยู่แล้วถ้ามีบัดเจ็ตอยู่แล้วก็อย่างน้อย SaaS ก็คือสาย SaaS เซิร์ฟเวอร์ที่มีอินเทอร์เฟซ HBA เป็น SaaS
หรือคุณจะเอาเซิร์ฟเวอร์แล้วมี HBA เป็นไฟเบอร์ออปติกใช่ไหมครับ32 กิก 16 กิกหรือโคตรเหลือเลยอย่าไปกังวลกับมันเลยนะครับพวกนี้มันวิ่ง Data มันวิ่งตรงอยู่แล้วมีแค่เซิร์ฟเวอร์สตอเรจบวกสายดาวไทม์มีไหมพี่กล้าบอกเลยว่าคนไม่รู้จะบอกนั่นโน่นนี่แต่สำหรับพี่รักทำให้ลูกค้าพี่ไม่เคยมีปัญหาเรื่องดาวไทม์กับเรื่องพวกนี้เลยและไม่มีปัญหาว่าความยากนั่นโน่นนี่เลยไม่มีหรอกถ้าเข้าใจแต่ถ้าไม่เข้าใจมันก็น่ากลัวหมดแหละนะครับแล้วใครก็ตามที่ให้บริการพวกเรานะแล้วสร้างความกลัวให้พวกเราสำหรับพี่รักเองพี่รักไม่ทำนะครับคือบางทีเราเป็นคนให้บริการเองเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องอย่างน้อยโอเคคนที่รับบริการจากเราเขาอาจจะไม่อยากรู้ลึกเพราะเขาเชื่อใจเราแล้วก็ไม่อยากจะรับผิดชอบเพราะอย่างน้อยก็ใช้บริการเราแล้วนี่แต่อย่างน้อยนะครับก็ต้องคุยกันให้เข้าใจที่ดีไซน์หรือเข้าใจอุปกรณ์หรือเข้าใจการให้บริการระดับหนึ่งหรืออยากจะรู้ทั้งหมดจริงๆก็ยังได้นะครับแต่แน่นอนว่าคนที่ไม่เคยจับกับคนที่จับเป็นประจำนะครับดังนั้นไม่ค่อยได้จับคุณก็ maintain operation ไปทั่วไปเช็คมอนิเตอร์นั่นนี่แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ตามแจ้งคนที่เขาเชี่ยวชาญกว่าเป็นต้นเนี่ยขอกลับโทษทีนอกเรื่องไปหน่อยกลับมาที่เล่าให้ฟังนะครับพี่ก็อธิบายว่าได้จริงๆก็ได้แหละที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มีคลัสเตอร์แบบที่คุณรักอธิบายผมนะได้ไหมครับได้โจทย์ก็คือดังนั้นเราต้องมาเน้นแฟตโนดคือเดิมทีมันเป็นเซิร์ฟเวอร์หลายตัวแล้วก็มี storage แยกเราก็ต้องมาเน้นว่าเป็นแฟตโนดแฟตโนดก็คือโนดอ้วนๆเนี่ยโนดอ้วนๆเนี่ยนะครับที่มันจะต้องเดิมทีดิสมันต้องไปอยู่ที่แซนเราก็เปลี่ยนสิให้เซิร์ฟเวอร์นั้น1เซิร์ฟเวอร์มาดู CPU ที่เหมาะสมสิว่า workload ตรงนี้นะครับ VM ทั้งหมดเนี่ยมันต้องใช้กี่ vCPU นะครับเรามีวิธีคำนวณนี่ถูกไหมครับเราจะได้รู้ว่ามันสามารถที่จะรองรับกี่ vCPU กันแน่เรื่อง CPU ตัดไปเราวิเคราะห์ละต่อมาก็คือเรื่องอะไร RAM Memory แล้วก็ไปวิเคราะห์เลยว่ามันมี VM กี่ตัวและแต่ละตัวควรจะใช้ Memory เท่าไหร่ก็ต้องกล้าดีไซน์นะครับก็ต้องกล้าดีไซน์ว่าเริ่มต้นนะเซิร์ฟเวอร์แบบนี้ไฟล์เซิร์ฟเวอร์มันต้องเป็นเท่าไหร่คนใช้เท่าไหร่ถูกไหมครับแรมมันต้องเท่าไหร่ดิสมันต้องเท่าไหร่เซิร์ฟเวอร์ดัตต้าเบสแรมเนี่ยในช่วง 1-3 ปีมันเท่าไหร่มันจะใช้เยอะมากกว่านี้ไหมนะสุดท้ายก็เป็นแฟตโนดได้เป็นแฟตโนดที่ดีไซน์ให้ถึกทนก็คือเซิร์ฟเวอร์1 เครื่องดีไซน์เนี่ยเวลาดีไซน์ก็ต้องคิดเผื่อดิสโตดังนั้นเซิร์ฟเวอร์นี้จะมีช่องใส่ดิสเยอะนะครับ CPU จำเป็นต้องเป็น2 ซ็อกเก็ตไหม2 ซ็อกเก็ตต้องซื้ออะไรต้องเกี่ยวกับไลเซนส์ด้วย1 ซ็อกเก็ตเอาอยู่ไหมคนดีไซน์ก็ต้องกล้าตัดสินใจว่าต้อง2 ซ็อกเก็ตนะต้อง1 ซ็อกเก็ตนะครับพี่ก็ตัดสินใจให้ลูกค้าเพราะเราคำนวณแล้วยังไงก็แล้วแต่ไม่ใช่แค่3 ปี5 ปีก็ไม่เกินนี้มันต้องค่าฟันธงเลยเพราะว่าลูกค้าถามลึกนะครับจริงๆ3 ปีก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ1-3 ปีดิสล่ะดิสเท่านี้ถ้าสตอเรจถ้าดิสมันโตแล้วเพราะธุรกิจมันมีข้อมูลเยอะก็ยังมีสล็อตเหลือที่จะเพิ่มดิสเพิ่ม capacity ได้ power supply redundant rate ล่ะดีไซน์ยังไง rate นะครับมันเป็นสิ่งที่ปกป้องข้อมูลของลูกค้าดังนั้นพอมันเป็นโหนดเดียวก็ต้องดีไซน์ให้ดีนะครับรองรับฟอลให้มากที่สุดเป็นต้นนะพอคุยให้ฟังนะครับแล้วก็ทำบัดเจ็ตติ้งให้ดูรวมทั้งวิธีการทำงานให้เขาฟังก็ซื้อคุณรักเลยนะครับและพี่จะบอกว่าจากที่พี่คอนเฟิร์มแบบนี้แล้วก็ดีไซน์ซิสเต็มนะครับดีไซน์แบ็กอัพนะให้ไม่มีดาวไทม์ยกเว้นไฟดับ
ไม่มีดาวไทม์ไม่ใช่ว่ามีดาวไทม์น้อยมากแต่ละปีนี่คือแทบจะไม่มีดาวไทม์ไม่ต้องมา SA ไม่ต้องมีอะไรเลยเชื่อพี่รักไหมนะครับไม่มีเลยนะดาวไทม์เนี่ยมันคือแพลนดาวไทม์อย่างเช่นบางทีเนี่ยเราไม่ได้ลงทุนเครื่องสำรองไฟเยอะในที่นี้คือ power watt มันพอนะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้มีแบ็กอัพแบตเตอรี่เยอะนะครับภายหลังมาพี่ก็ดีไซน์ใหม่ให้นะไฟมันดับสูงสุดอย่างเช่น4 ชั่วโมงเนี่ยก็ดีไซน์เลยคำนวณเลยว่าแชสซิสหลักบวกกับ extend battery module คำนวณเลยว่ามีกี่ extend battery module ไฟดับ4 ชั่วโมงเอาอยู่รองรับ6 ชั่วโมง5 ชั่วโมงจากสถิติหลังจากดีไซน์ไปแบบนี้ไฟดับมากสุดคือ4 ชั่วโมงแต่ด้วยที่ไฟฟ้าพัฒนาเรื่อยๆดีขึ้นก็ดับ2 ชั่วโมงมีแต่เขาแพลนนะครับถ้าแพลนปุ๊บลูกค้าเขาก็จะไปทำการแพลนดาวไทม์ของเขาเองอยู่ดีอันนั้นก็ช่วยเซฟแต่ว่านะครับเซิร์ฟเวอร์ไม่ควรจะอยู่ๆก็ไฟดับแล้วก็เสียไม่ใช่เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ไม่ควรจะหยุดให้บริการแค่ไฟดับแล้วก็ขึ้นมาใหม่เพราะว่าดีไซน์ระบบไม่ดีนะครับลูกค้าสมัยนี้จุดไหนที่เขาซีเรียสนะครับเขาก็หนึ่งเลยคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในองค์กรของพวกเราณปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่ PC ในหลายๆจุดมันเป็นโน้ตบุ๊กหลายๆจุดเขาใช้โน้ตบุ๊กนะจุดบางจุดนะเพราะว่าไฟดับโน้ตบุ๊กยังทำงานได้ต่อและไอ้ห้องนั้นเนี่ยมันเป็นระบบสำคัญและต้องมียูเซอร์ทำงาน UPS ของห้องนั้นเนี่ยก็เป็น UPS เบอร์ใหญ่แล้ว UPS เนี่ยก็กระจายสายไฟออกมาต่อกับโน้ตบุ๊กพวกเราคิดดูโน้ตบุ๊กเนี่ยมันไม่ได้กินแบตเตอรี่เยอะนะครับห้องนั้นสวิตช์ตัวนั้นวิ่งเข้ามาห้องเซิร์ฟเวอร์มันยังประมวลผลได้อยู่เลยยกเว้นพวก PC อยู่ในห้องทั่วๆไปที่ใช้ไอ้ PC อะไร600 VA 800 VA 1000 VA ไอ้พวกนั้นเดี๋ยวก็ดับแต่โน้ตบุ๊กยังทำงานได้ห้องนั้นยังมีเน็ตเวิร์กอยู่ห้องนั้นยังมี Wi-Fi อยู่เพราะว่าแบตเตอรี่แบ็กอัพ UPS ได้เยอะดังนั้นห้องนี้เหมือนห้องแบบพิเศษเลยเขายังรับออเดอร์จากลูกค้าได้นั่นโน่นนี่ได้ประมวลผลได้ไม่ใช่แบบนะครับที่รายผลิตบางจุดเขาก็ทำเขาจะมี Special Network Link ที่วิ่งไปและต่อให้ไฟดับยังไงเขาจะมีระบบสำรองไฟลูกค้าผมมีแบบนั้นนะครับโอเคมันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยไฟดับแน่นอนว่าบางจุดมันทำงานไม่ได้เพราะว่าเรามีวอลแลกใช่ไหมแล้วเอาสวิตช์ไปอย่างมากก็มี UPS ป้องกันไฟดับไม่กี่ VA ไม่กี่วัตต์ใช่ไหมแบ็กอัพได้10 นาทีครึ่งชั่วโมงสมมติสวิตช์มันกินไฟไม่เยอะมันก็ได้แค่นั้นไงแล้วหลังจากนั้นมันก็ต้องเกิดมันไม่สามารถทำงานได้เพราะมัน access ได้ไม่ได้แต่มีห้องหนึ่งเลยที่เขาทำพวกเราคิดดูนะมันสุดยอดขนาดไหนเขามีแบบนั้นเขาจริงจังขนาดนั้นเพราะยุคนี้มันเป็นยุคที่บางทีธุรกิจเขามันขายของออนไลน์ไงใช่ไหมเขาจะอย่างนั้นไม่ได้นะครับอินเทอร์เน็ตนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงใช่ไหมครับนั่นแหละนะครับที่ผมพูดเนี่ยก็อันนี้เดี๋ยวนะคุณพงกรจริงๆเวลาพวกเราทักมาอย่างนี้นะครับคนที่เป็น membership เนี่ยพี่รู้นะว่าใครเป็น membership นะครับคุณสุทินขอบคุณมากครับที่คุณสุนินคุณพงกรบอกว่าอยากให้ทำคลิปแนะนำการใช้งาน Veeam เหมือนผมเคยทำเหมือนกันนะ Veeam ผมว่าเป็นทูที่ดีสำหรับ VMware ครับใช่ Veeam เป็นทูในการ monitoring มันเป็นตาทิพย์เป็นของฟรีนะครับพวกเราโหลดมาเลยครับเอามาใช้ Veeam เนี่ยโหลดมามันจะเป็นแบบคล้ายๆกับว่าใช้ไป30 วันมันจะเป็นฟีเจอร์เต็มแต่หลังจากนั้นมันจะเป็นคอมมูนิตี้มันจะเป็นเวอร์ชันฟรีมันจะถูกตัดฟีเจอร์อะไรบางอย่างโหลดมาใช้งานเลยครับถ้ามีเหมือนผมเคยทำนะ Veeam นะครับคุณพงกรเหมือนผมเคยทำเหมือนกันนะครับหรือไม่เคยทำไม่แน่ใจนะครับแต่แนะนำว่าถ้าคุณจะใช้เป็นหูทิพตาทิพนะครับหูทิพตาทิพคุณใช้ซอฟต์แวร์มอนิเตอร์ริงพวกนี้จะช่วยนะครับผมเองก็ใช้พวกนี้กับการให้บริการของผมเหมือนกันนะครับนั่นนะโอ้นี่หัวข้อคลาวนะช่างมันเถอะนะผมไม่สนใจเรื่องหัวข้อแล้วคุณขวัญทิพย์เหรอครับผมไม่แน่ใจอ่านว่าไงนะ
บอกว่ามาช้าดีกว่าไม่มาดีใจที่ได้ฟังโอ้ครับขอบคุณมากครับผมเองก็ตัดสินใจอยู่นานนะครับ คือการออกมาไลฟ์กับการอัดวิดีโอนี่มันต่างกันเลยนะคืออารมณ์อ่ะคือเวลาเรามาไลฟ์แบบเนี้ยนะครับ มันก็จะน้อยๆคือไลฟ์พูดคนเดียวอ่ะผมก็เคยอัดไลฟ์แล้วก็พยายามจะพูดนะครับ แต่พอไม่มีใครเข้ามาบางทีเราก็ใจเสียแล้วก็ปิดไปเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็หน้าด้านแล้วล่ะ ที่จะมาเปิดไลฟ์แบบนี้แล้วก็คุยกับพวกเรานะครับนะทีนี้เนี่ยเมื่อกี้ครับจาก FC จากสปป.ลาวโอ้อะไรงั้นเลยฮะแต่เป็นคนไทยใช่ไหมหรือเป็นคนหรือว่าเป็นคนลาวครับ เป็นคนลาวหรือเป็นคนไทยผมพูดอีสานได้นะครับเพราะผมเป็นคนอีสานแต่มาอยู่เหนือไงเป็นเคยเหนือนะก็จะอู้เมืองได้แล้วก็บอกอีสานได้บอกลาวอะไรเยอะครับ นะครับ ก็อ๋อโอเค เป็นคนลาวเป็นคนลาวผมก็เป็นคนอีสานบอกน้ำกันได้นะก็ดีใจครับที่เข้ามาทักทายกันนะครับ ดีใจนะครับ ทีนี้ คุยเพิ่มเติมนิดหนึ่งก็คือเมื่อสักครู่นะครับไอเซิร์ฟเวอร์แฟตโนดนั้นที่ผมดีไซน์ให้ลูกค้าก็ยังคงอยู่นะและมีเคสอยากเล่าให้ฟังอีกเคสหนึ่งนะครับอันนี้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องคลาวด์แล้วนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องคลาวด์ละเคสที่เกิดขึ้นก็คือว่าผมไปเจอระบบเดิมของงานที่ผมไปให้บริการนะครับก็มีเซิร์ฟเวอร์เก่าเยอะมากเลยมีสตอเรจเก่าก็เยอะนะครับพอผมไปเจอเนี่ยปัญหาของที่นี่นั่นก็คือว่าระบบเขาก็มาล่อมมาแล่มนะครับเดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์ก็ไม่ดีเดี๋ยวเหมือนจะสตอเรจแอคเซสไม่ได้หรือและผู้ให้บริการรายเก่าก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเขาเลยและพอมีปัญหาก็ไม่รู้จะช่วยแก้ไขปัญหายังไงอันนี้ที่ผมเจอนะครับนั่นสิครับพี่คุณผมเองก็อยากลองไลฟ์เฮ้ยไลฟ์เลยยกกล้องขึ้นมาพูดนั่นแหละเชื่อผมนะครับคือถ้าเราไม่ฝึกนะถ้าเราไม่ฝึกนะที่จะมาออกหน้ากล้องเนี่ยพูดคนเดียวเนี่ยเราเราจะเขินตัวเองเราจะสร้างกำแพงให้ตัวเองเราจะคิดว่าคนนั้นคนนี้มองเราวิธีการที่ดีคือช่างมันไอ้พวกนั้นนะครับช่างมันพวกนั้นแล้วเราเองก็มานั่งแล้วก็กดแล้วก็ไลฟ์พูดเพ้อเจ้อไปก็ได้บางทีนะพูดเพ้อเจ้อไปก็ได้นะครับวงเวงเวงเวอเวอใช่เลยอย่างนั้นแหละยิ่งไม่มีคนนะผมก็กูทำไปเพื่ออะไรวะเนี่ยพี่บอกตรงเลยนะผมบอกตรงเลยนะเออพูดคนเดียวบ้าหรือไง พูดคนเดียวบ้าหรือไงจะยิ้มจะหัวเราะจะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็เหมือนตอนนี้แหละพวกคุณคิดว่าผมทำได้ยังไงผมก็ยังไม่รู้ตัวนะครับแต่พออัดคลิปวิดีโอบ่อยๆอ่ะมันก็ช่วยได้นะบางทีเนี่ยอัดคลิปตัวเองเสร็จแล้วยังไม่ฟังตัวเองเลย ยังไม่ฟังตัวเองเลยคิดดูนะแต่หลังๆมาผมไปนั่งเรียนไม่ได้ไปเรียนเสียตังค์นะเรียนจากคนที่เขาไลฟ์สดนี่แหละเขาบอกเทคนิคพอคุณไลฟ์เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็ต้องมานั่งฟังตัวเองหน่อยนะครับอย่างโทษทีนะกลายเป็นเปลี่ยนเรื่องซะเลยนะเพราะคุณนั่นแหละคุณสุนินทร์ทำให้ผมเปลี่ยนเรื่อง ผมกลับมาเมื่อกี้นี่คุยให้ฟังว่าผมมีซีเนเรโอที่ลูกค้าที่หนึ่งที่ผมไปทำงานให้แล้วกันนะครับทำไมพี่รักมาเล่าเรื่องพวกนี้ให้ฟังไม่เอาเป็นตัวอย่างการศึกษาแล้วกันแล้วลองเปรียบเทียบกับชีวิตพวกเราที่อยู่ในองค์กรตัวเองเคสนี้คือไอทีมีระบบอยู่ไอทีเนี่ยใช้บริการจากอีกไลน์หนึ่งมานะครับเขามาเล่าให้ฟังว่านี่เดี๋ยวก็มีการจัดซื้อเซิร์ฟเวอร์มาผมก็เสนอราคาไปนะแต่ผมไม่ได้งาน
ก็ปรากฏว่าเอาเซิร์ฟเวอร์มาทำอะไรว่าวันนี้คือผมไปที่องค์กรนี้เขามาว่าเขาเชิญไปเพราะเขามีปัญหาเขาก็มาเล่าให้ผมฟังว่าคุณรักเรามีเซิร์ฟเวอร์เขาเอา presentation มาให้ผมดูเลยนะมีเซิร์ฟเวอร์อย่างนี้ครับเซิร์ฟเวอร์ชุดนี้3ตัวต่อกับแซนตัวนี้ครับต่อกับแซนตัวนี้มีแซนอยู่สัก5-6 ตัวแล้วครับแซน storage 1 2 3 4 5มี5ครับแซน storage มี5หมดประกันไปแล้วทั้งหมดเลยนะครับบางตัวไม่มีรหัสผ่านเข้าแซนสวิชเล่าให้ฟังแล้วก็เซิร์ฟเวอร์มี R810 R710 R810 R610 R730 R730 ยังใหม่นะครับแล้วก็ซื้อเซิร์ฟเวอร์ใหม่มาด้วยนะแล้วก็เอามากองไว้ตรงนั้นงงว่าเอาเซิร์ฟเวอร์ใหม่มาทำไมเซิร์ฟเวอร์ใหม่มานะครับองค์กรที่มันไม่ได้มีการซิงก์กันน่ะนี่แหละครับเขาซื้อมาบอกผมมันไม่ใช่รุ่นผมซื้อมาอะไรไม่รู้อยู่ๆเขาออกใบสั่งซื้อไปให้เจ้านี้แล้วก็ได้ของมาเอาไอทียังไม่รู้เลยว่าซื้อมาทำไมโอเคงั้นไม่เป็นไรผมก็ไม่อยากซักไซส์รายละเอียดแต่พอฟังปัญหาเสร็จปุ๊บ1ต่อให้ตอนนี้เขาเองก็ไม่เข้าใจว่าระบบของตนเองลูกค้าเข้าใจคนที่เจอผมตรงนี้เขาเข้าใจนะว่า VMware เป็นยังไงอะไรต่างแต่เขาไม่เข้าใจ infrastructure ด้านหลังพวกเราเข้าใจปะเขาไม่เข้าใจ infrastructure ด้านหลังเซิร์ฟเวอร์นี้นี่มันต่อแซนนั่นนี่ต่อยังไงอะไรต่างแต่คำถามคือคุณรักครับเราคือเขาซื้อ MA License VMware เขาซื้ออะไรหลายอย่างเลยนะครับ License Windows อะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็จะบอกว่าซื้อแบบนี้ไม่โอเคนะเพราะว่าจะจ่ายเงินเยอะนะครับและระบบปัจจุบันที่มีอยู่ไอ้ที่บอกว่า3 4 5 storage 1ไม่มี MA แล้ว2 server บางตัวใหม่ก็จริงแต่ memory เครื่องนี้เยอะเครื่องนี้น้อยเครื่องนี้เก่ามากแต่ memory เยอะอะไรเงี้ยช้าอย่างเงี้ยนะครับเข้าแซนไม่รู้จะเข้ายังไงหรือต่อ storage เองก็ไม่ใช่ full path redundant พวกเรารู้จัก full path redundancy ใช่ไหมก็เอาเป็นว่าโคตรน่ากลัวเลยนะครับผมก็ถามคำถามเดียวว่าแล้วระบบข้างบนเนี่ยมันไม่สำคัญเหรอหรือมันปล่อยทิ้งก็ได้คำถามต่อมาคือมีแบ็กอัพยังมีแต่ไม่มีครบน่ากลัวน่ากลัวมากนะครับผมทำหน้าน่ากลัวไม่น่ากลัวเลยนั่นแหละที่ผมเจอและคำถามที่เขาถามผมก็คือคุณรักครับแล้วจะจัดการมันยังไงนะแต่โชคดีตรงที่ว่าไอ้แบบนี้เราเคยเจอมาเยอะในแง่ของดีไซน์สิ่งที่มันต้องทำก็คือต้องกลับไปแกะการเชื่อมต่อของระบบเดิมก่อนนะครับและกลับไปเก็บข้อมูลเซิร์ฟเวอร์ทั้งหลายทั้งปวงกลับไปเก็บข้อมูล VM Gate ทั้งหลายทั้งปวงนะเอาห้องจริงหลักการเดียวกันมันจะอยู่บนอินฟราสตรัคเจอร์แบบอะไรก็ตามนะที่อยู่ข้างหลังนะก็เก็บมาผมก็เก็บมาแล้วเก็บในแง่ของฟิสิกอลแต่ไม่แตะระบบนะเพราะว่าเราแตะระบบเขาไม่ได้เพราะเราไม่ได้รับผิดชอบตอนนี้นะเราเข้าไปสังเกตการหรือคุยกันหาหรือเพื่อเก็บข้อมูลแต่เราเข้าไปเองให้เห็นกับตาเขาก็จะส่งหลังจากที่ไปทำมันก็ส่งได้ข้อมูลแล้วก็เรามีข้อมูลบางอย่างที่เราไปเช็คหน้างานนะพอได้เสร็จปุ๊บก็1ละเบื้องต้นนะครับแทนที่จะไปต่อ MA อุปกรณ์เหล่านั้นซึ่งแพงมากเพราะอันที่1เลยมันขาดต่อ MA มานานแล้วมันอาจจะต่อไม่ได้อันที่2เลยเนี่ยพอต่อไม่ได้ก็มีความเสี่ยงด้าน Data ข้อมูลสำคัญนี่พอต่อไม่ได้ก็จะเป็นอย่างนั้นถูกไหมทีนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ก็หมดประกันบางตัวไม่หมดประกันบางตัวไม่หมดประกันทำยังไงยังทรัพยากรดีอยู่เลยนะครับผมก็เลยสังเคราะห์ให้ใช้เวลาอยู่สัก6 เดือนเริ่มต้นที่
จัดการเอาเซิร์ฟเวอร์ที่มีและบวก storage ใหม่และยังใช้ storage เดิมอยู่ไหม finally ไม่ใช้แล้วแล้ว storage เดิมคำถามที่ยากเอาไปทำอะไรก็เอาไปทำเรื่องข้อมูลที่ไม่สำคัญเอาไปทำเรื่อง backup ก็ไปทำตรงนั้นส่วนเซิร์ฟเวอร์นะครับตัวไหนที่เก่าและยังใช้งานได้อยู่ก็อาจจะเป็นรันงานอะไรที่มันไม่สำคัญกับระบบที่มันไม่สำคัญไปเลยระบบพวก operation ทั้งหลายระบบที่ไม่เกี่ยวกับ data สำคัญพังก็ได้ไม่มีปัญหาเนี่ยเอาไปทำพวกนี้นะครับแล้วก็ migration storage VM guest ต่างๆที่ critical ทั้งหลายมา storage ใหม่เคสนี้ก็ปรากฏว่าก็ซื้อเซิร์ฟเวอร์ใหม่บางตัวบวกกับเซิร์ฟเวอร์เก่าบวกกับอัปเกรดนะครับบวกกับย้ายแซนเซิร์ฟเวอร์ตัวเก่าที่เสียบแซนตัวเดิมมาเสียบแซนตัวใหม่เสียบได้ยังไง compatibility เช็คให้หมดนะครับบางอันไม่ได้ซื้อใหม่บางอันอัปเกรดเซิร์ฟเวอร์บางอันต่อ MA เซิร์ฟเวอร์ดังนั้นก็ได้ซื้อเซิร์ฟเวอร์ใหม่แค่ไม่กี่ตัว storage ใหม่เพราะต้องมีเรื่องของ reliability มีเรื่องของการเกิดเหตุใดๆก็ตามถูก protect อยู่แล้วก็วางแผนเรื่อง storage growth สุดท้าย finally ก็มีคลัสเตอร์ใหม่สำหรับระบบ production ที่ปีต่อไปเวลาจะซื้อ license VMware ซื้อน้อยถ้าของเดิมจะซื้อเฉียดล้านละมั้งแต่พอพี่รักปรับระบบให้ซื้อไม่กี่แสนซื้อ 3-4 แสนไม่เกิน 5 แสนนะครับจริงๆก็สัก 3 แสนกว่า 4 แสนนี่แหละถ้าไม่เปลี่ยนแล้วยังใช้อย่างนั้นแล้ว VM โตขึ้นเรื่อยๆคุณจะได้ซื้อ license VMware เป็นล้านหมายถึง renew ไงเป็นล้านและ renew ก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่า renew ได้เวอร์ชัน8ก็อัปเกรดไม่ได้ฮาร์ดแวร์อัปเกรดไม่ได้เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้แต่ถูกองค์กรจะต้องขู่บอกว่าต้องต่อพอปรับระบบใหม่ให้สิ่งที่เขาได้ก็คือ VMware จากเวอร์ชัน 6.5 เป็น8ด้วยฝีมือที่เราทำให้เห็นไหมโดยภาพรวมก็คือพอจัดระบบใหม่ migration ใหม่ implement ระบบใหม่ยก data จัดการใหม่เซิร์ฟเวอร์เก่าบางตัวอัปเกรดได้ performance ไม่เห็นมีปัญหาเลย HA ลองเทียบ performance กันดูแล้วไม่มีปัญหารันบน CPU ที่อาจจะเก่ากว่าได้แต่ยังใหม่อยู่ไม่มีปัญหาอาจจะมีเดลอาจจะมีเซิร์ฟเวอร์ที่ CPU คนละเจนก็ไม่ได้มีปัญหานะครับนั่นแหละเป็นต้นเนี่ยคือการดีไซน์มันถึงสำคัญการ implement มันถึงสำคัญนะครับถ้าเราเข้าใจแค่ VMware Setup เข้าไปทำตรงนี้เปิด HA เปิด EBC mode เปิดนั่นโน่นนี่เราเป็นสไตล์แบบ Setup แต่เราไม่มีประสบการณ์อย่างเช่นถ้าเกิด scenario แบบนี้มีของเก่ามีของใหม่เสียบจิ้มกันทำอะไรต่างๆยังไงอันนี้สำคัญนี่แหละครับคืองานของคนที่ทำงานอย่างสไตล์พี่รักคือเอามาคุยพวกเราฟังได้ถึงมาคุยให้พวกเราฟังได้เพราะว่าไม่ได้ทำแค่ Windows อย่างที่เราเห็นนะ Windows นี่มันไม่ได้มีงานตลอดชีพมันไม่ได้มีงานตลอดพวกเราเข้าใจใช่ไหมแต่ Windows เป็นสิ่งที่เป็นความถนัดของพี่รักเองซึ่งมาจากสายนั้นแต่ปัจจุบันเนี่ยเราแปลงร่างกายเป็นความเข้าใจในระบบ Ecosystem ของบริการที่เราทำเยอะสวัสดีครับนะที่เราทำเยอะนั่นแหละที่พี่รักทำอยู่นะครับล่าสุดก็มีอันนึงที่อยากเล่าให้ฟังเกี่ยวกับงานบันทึกข้อมูลกล้องนะครับข้อมูลกล้อง2 เพตาไบต์ข้อมูลกล้อง2 เพตาไบต์บันทึก2 ปีกล้องน่าจะรวมกันสักเริ่มต้นก็ 200-300 ตัวไม่ถึง200 ตัวแต่บันทึกเขาจะบันทึก2 ปีนี่ครับเพิ่งจบไปนะครับงานกล้องเนี่ยก็เป็นงานที่มีความสำคัญนะคือพี่รักเองทำงานพวกนี้ด้วยนะแต่ว่า
จะมาเล่าคีย์สำคัญให้ฟังคืองานกล้องเนี่ยบางครั้งเนี่ยกล้องคือกล้อง CCTV นะพวกเรากล้องคือกล้อง CCTV ที่พวกเราเห็นอย่างเงี้ยคือมีกล่อง NVR ใช่ไหมใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไป32 channel 8 channel 32 channel ใช่ไหม64 channel พวก64 channel ทำเรทได้ข้างในมีใส่ฮาร์ดดิสก์ได้หลายก้อน64 channel ใช่ไหมครับพวกเนี้ยเป็นต้นงานกล้องสำหรับองค์กรขนาดเล็กไม่ได้มีปัญหาแต่พอองค์กรขนาดใหญ่มันต้องเกี่ยวกับเน็ตเวิร์กดังนั้นงานกล้องจะไปยุ่งกับเน็ตเวิร์กเยอะมากเน็ตเวิร์กถ้าดีไซน์ไม่ดีงานกล้องก็มีปัญหางานกล้องถ้าเอาเรื่องราคาถูกก็จะมีปัญหาบ่อยๆยุคนึงสมัยนึงเนี่ยงานกล้องนี่ฟันกันเละเลยสมัยนี้ก็ฟันกันเละแต่องค์กรที่เขาให้ความสำคัญคือเขาผ่านประสบการณ์มาว่าเดี๋ยวไอ้คนนี้มาดีไซน์อะไรอย่างนี้ก็มีปัญหาแล้วเรียกบริการไม่ได้นะครับพี่รักก็เป็นคนหนึ่งที่เราทำกล้องแต่เราเป็นทำกล้องที่แตกต่างก็คือเราให้ความสำคัญกับการดีไซน์คือขายแนวทางช่องเพราะองค์กรอย่าลืมนะว่าองค์กรใหญ่ๆเขามีอาณาบริเวณหลายไร่อาคารเขาใหญ่นะครับเน็ตเวิร์กมันมีเน็ตเวิร์กที่ใช้งานภายในอยู่แล้วและเน็ตเวิร์กวงกล้องก็เป็นอีกแบบหนึ่งถูกไหมนั่นแหละสำคัญและต้องมีการนะครับเข้าใจด้วยว่าพฤติกรรมของผู้ใช้ผู้บริโภคกล้องแต่ละส่วนเป็นยังไงแต่ไอ้เคสที่กำลังเล่าให้ฟังคือในอนาคตองค์กรพวกเราหรือองค์กรต่างๆมันจะเน้นเก็บข้อมูลกล้องยาวเพราะเขาต้องการทำ traceability เขาต้องเก็บไว้2 ปี2 ปี3 ปี5 ปียิ่งเก็บเยอะนั่นหมายความว่าวิธีการดีไซน์ให้ข้อมูลกล้องมันโตลายเส้นกล้องและหัวกล้องมันจะต้องไม่ใช่ระบบที่มันเป็น NVR อีกต่อไปแล้วมันต้องเป็น Enterprise นะครับมันต้องเป็น Enterprise ที่มีเรื่องลายเส้นเพื่อจัดการเรื่องกล้องก็คือหัวกล้องที่มันจะไปคอนโทรลนะครับแล้วก็การจัดการเรื่องของการ access กล้องการจัดหน้าจอกล้องสำหรับ user นั่นนี่ก็ต้องมีเหมือนกันซึ่งซอฟต์แวร์กล้องปัจจุบันมันทำได้อยู่แล้วเรื่องพวกนี้นะแล้วก็มีส่วนของ storage คือการขยาย storage ต้องไม่เกี่ยวกับกล้องถ้าสมมติเราเอา NVR มันก็ NVR มันก็จะบอกว่า NVR ขนาด64 channel มี storage ใส่20 ก้อนก็จริงแต่ปัญหาก็คือว่าถ้าสมมติต้องการให้บันทึกได้เยอะๆมันไม่สามารถที่จะใส่กล้องเนี่ย64 ตัวได้เพราะมันมีข้อจำกัดที่ capacity ที่ตัวมันต้องบันทึกลงแชสซิสมันนะครับดังนั้นแทนที่จะใช้การเชื่อมต่อกล้องได้64 ตัวมันอาจจะเหลือแค่สัก10 ตัวเพราะมันต้องบันทึก2 ปีมันไม่คุ้มแล้วโซลูชันแบบนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็อยู่ที่ดีไซน์นะดีไซน์ก็ทำให้ถ้าดีไซน์ดีก็ทำให้สตอเรจโตก็โตไปจำนวนกล้องโตก็โตไปณ day 1เนี่ยหรือณ 1-3 ปีแรกเนี่ยนะครับสตอเรจก็อยู่ประมาณนี้ถ้าในอนาคตโตนะครับหรือยังไม่มีตังค์ซื้อสตอเรจเพิ่มก็คอยขยายสตอเรจภายหลังเป็นต้นนี่ครับที่ทำบางที่พี่รักพูดเนี่ยมันก็เป็นหลักการดีไซน์นะหลักการดีไซน์นะครับการดีไซน์นะโอ้คุยมาประมาณสัก89 นาทีแล้วสวัสดีครับคุณพงษ์ณคนพันธ์ก็สวัสดีพวกเราทุกคนนะครับโอ้ไล่ไปไล่มานี่ผมก็พูดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยน้ำลายแห้งเหมือนกันนะครับอันนี้ก็มาไลฟ์อยู่บ้านครับนี่เป็นห้องกะเอาไว้ทำงานอะไรนะแต่ว่าไม่รู้ว่าเสียงกล้องหรือเปล่าแต่ผมใช้ไมค์เลยนะครับพอดีซื้อไมค์ไม่ได้แพงอะไรนะพอดีเห็นเขารีวิวก็เลยลองซื้อมาดูนะครับเนี่ยฮะซื้อมาอันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับอันเนี้ยนะครับเนี่ยมันให้มาแบบนี้เห็นไหมไหนๆก็ไหนๆเพื่ออันนี้ผมซื้อมานี้500เองอันนี้ใส่สำหรับเครื่องที่มีเครื่องโทรศัพท์ที่เป็น USB-C ใช่ไหมเนี่ย
ซื้อแล้วก็นี่ไงอันนึงเสียบ iPhone ของผมยังเป็นรุ่น12อยู่12 Pro มันก็มีไอแบบเนี้ยแต่เป็นหัว Lightning เสียบจิ้มเข้าไปตรงนี้และอันนี้ผมก็เอามาติดแปะตรงนี้ไม่รู้ว่าเสียงเป็นยังไงพวกเราฟีดแบ็กบ้างสิว่าเสียงมันชัดมันแซดอะไรต่างหรือมันเป็นยังไงบอกผมหน่อยได้ไหมครับเนี่ยแล้วผมก็ได้มาไมค์2 อันเห็นไหมยุคนี้เป็นยุคที่โคตรดีเลยนะแต่ก่อนเนี่ยอย่างครั้งก่อนนี่ผมซื้อให้แฟนผมใช้ในการไลฟ์สดนะก็ซื้อ Salamonic Bing 500อ่ะนะครับมีตัวไมค์1 อันใช่ไหมซื้อ Salamonic Bing 500มันมีตัวไมค์1 อันแล้วก็มีตัวส่ง1 อันแบบนี้ที่เสียบกับกล้องแล้วก็มีไมค์2 อันแบบนี้แหละแต่ Salamonic Bing 500มันจะอันใหญ่ๆใช่ไหมที่พวกเราเห็นกันนะเขาใช้ไมค์ไร้สายไงเพราะมันชัดไร้สดนะครับก็ต่อกับกล้องนะครับก็แต่ปัจจุบันไมค์แบบนี้โคตรดีเลยไม่แพงครับไม่แพงฮะอันนี้ราคาที่ผมซื้อมานะอันนี้มันยี่ห้ออะไรวะเนี่ย TNW มีหลายยี่ห้อนะมีของมหาจักรด้วยมหาจักรก็โอเค500คือจริงๆจะซื้อเป็นหมื่นก็ได้จะซื้อเป็นนั่นก็ได้แต่พอเจอแบบนี้เอามาลองดีกว่าแล้วปรากฏว่าผลตอบรับลองอัดคลิปเองอะไรเงี้ยโอเคนะใช้ได้พังก็ไม่ว่ากันแต่นี่ได้มา2 ไมค์เลยนะแล้วก็มีแบตเตอรี่ชาร์จในตัวไม่ต้องเอาไปเสียบชาร์จไอSalamonic Bing 500ยังไม่ยังมีสายชาร์จไปเสียบต้องไปเสียบชาร์จแยกกันอันนี้สำเร็จรูปมาเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมที่ชาร์จนะเสียบจิ๊กเข้านี้นะครับอีกอันนึงก็เสียบจิ๊กเข้านี้อีกอันนึงก็ดึงมาเสียบจิ๊กเข้านี้จบเอาไปชาร์จเวลาชาร์จนี่ฮะอย่างนี้เก็บแบบนี้เลยนะโคตรดีนะครับนะไอ้พวกนี้ควรจะเอามาใช้ผมก็ควรจะเอามาใช้แต่จริงๆที่ผมอัดวิดีโอผมก็ใช้อะไรนะโหลด USB เสียบเข้ากับคอมนะครับเปิด OBS แล้วก็ดึงไมค์ก็เลือกเป็นโหลด NT อ่ะ USB มันเป็นคอนเดนเซอร์ไมค์คอนเดนเซอร์นะอันนั้นก็โอเคแต่จริงเอานี่ไปประยุกต์ใช้ประยุกต์ใช้กับคอมพิวเตอร์ไม่ได้อันนี้ต้องใช้กับมือถือเท่านั้นแต่อันนั้นก็ถือว่าโอเคมากแต่อันนั้นซื้อมาเท่าไหร่7-8 พันนี่แหละนะครับ7-8 พันแต่อันนี้ผมว่าโอเคนะครับอันนี้ไม่ต้องไปซื้อแพงแล้วนะทุกวันนี้นะไม่ต้องไปซื้อแพงนะครับแล้วก็ขอเล่าปิดท้ายเรื่อง Tech Adopt เนี่ยมันมีที่มาที่ไปคือพี่รักมีความภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับโทษทีนะขอย้ายมีความภูมิใจอย่างหนึ่งที่ตั้งชื่อนี้ Tech ก็คือเทคโนโลยี Adoption Adapt นี่แหละนะคือ Apply เอามาใช้คือเรามีความรู้แล้วเราก็เอาความรู้นั้นมา Apply ใช้สิ่งหนึ่งที่พี่แอปพลายใช้แล้วก็มีความภูมิใจมากก็คือOBS รู้จัก OBS ใช่ป่ะใครรู้จัก OBS บอกหน่อยนะครับ OBS มันคือโปรแกรมไลฟ์สตรีมโปรแกรมช่วยไลฟ์สตรีมนะครับตอนนั้นพี่รักก็ไม่รู้จักหรอกคือแฟนผมเองเนี่ยนะครับเราทำธุรกิจหนึ่งก็คือกระเป๋าขายกระเป๋านะครับอยู่ในทาง Facebook นะครับเราก็เจอปัญหาเหมือนกันในช่วงที่ออฟไลน์แล้วมันขายแล้วมันตลาดมันไม่ได้นะครับแฟนก็ถามว่าทำยังไงดีผมก็เลยเขาขายออนไลน์นะเขาขายออนไลน์ในช่วงนี้ตอนนั้น Facebook กับการขายออนไลน์ไลฟ์สดมันก็ยังไม่ได้แบบฮิตมากนะครับผมก็เลยไปทดลอง OBS ไลฟ์สดกับกล้องเอากล้องอะไรพวกเรารู้จักกล้องเว็บแคมไหมเว็บแคมนะครับผมเอากล้องเว็บแคมนั่นแหละนะครับของ Logitech นะมาติดกับโน้ตบุ๊กแล้วผมก็ลองไลฟ์ก็โอเคนี่หว่านะครับตอนแรกเนี่ยแฟนผมเราไลฟ์กันเนี่ยเราไลฟ์ผ่านมือถือพอไลฟ์ผ่านมือถือใช่ไหมปัญหาของมันก็คือว่า
มันก็ไม่ชัด iPhone เนี่ยคือกล้องห่วยสุดแล้วยุคนั้นนะกล้องด้านหน้าไม่ชัด และมันจัดการอย่างเช่น มีคนขึ้นรหัสอะไรต่างๆไม่ได้ ผมก็โอเค ทดลอง OBS บวกกับกล้องเว็บแคมก็เอากล้องเว็บแคมไปผูกเข้ากับไอ้เนี่ยไม้ที่มันตั้งได้เอาเว็บแคมไปแล้วก็ให้เขาไลฟ์นะครับ และหลังจากนั้นเราค่อยไปซื้อกล้องโซนี่นะกล้องโซนี่บวกเลนส์ที่มันหน้าชัดหลังเบลอแล้วก็เซ็ตซื้อไอ้แคปเจอร์การ์ดดีๆมานั่นแหละและแอพพลายให้แฟนผมไลฟ์ชัดดีสวย แล้วก็ทำให้มันเกิดโอกาสในธุรกิจด้วยนั่นแหละพี่ลักบอกเลยว่านะพอเราเข้าใจแล้วเราเอาไปประยุกต์ใช้แล้วผมก็ไปถ่ายทอดความรู้ให้เขานะครับพี่ลักไม่ได้อยู่ด้วยตลอดไงคอนฟิกประมาณนี้ตั้งค่าประมาณนี้เขาก็ทำตามเราแหละเอามาปัจจุบันนี้เขาเก่งกว่าเราอีกนะครับนั่นนะประมาณนั้นเลยอันนี้ก็คือ Tech Adopt ไงนะครับ Tech Adopt นะเรื่อง Backup ก็เหมือนกันนะเรื่อง Backup เนี่ยAdopt อีกอันนึงนะลูกค้าถามผม Backup ไม่มีตังค์ซื้อทำไง Veeam มันมี Backup ฟรีพวกเรารู้เปล่า Veeam มี Backup ฟรีนะ Veeam Agent for Windows ไปโหลดมาใช้แล้วมาติดตั้งบนเซิร์ฟเวอร์ก็ได้ใช่ไหมแล้วเสร็จปุ๊บติดตั้งบนเซิร์ฟเวอร์เสร็จก็ชี้ให้มันแบ็กอัพไปสตอเรจสักที่นึงซะคุณมีอยู่5เซิร์ฟเวอร์10เซิร์ฟเวอร์ก็เบราว์ไปผ่านเน็ตแบ็กอัพลงเน็ตอันนี้ปลอดภัยแน่นอนแล้วก็ไม่เจอแรนซัมแวร์เพราะแรนซัมแวร์มันวิ่งผ่านเน็ตเวิร์กมันไม่รู้ไงมันไม่ได้วิ่งผ่านเน็ตเวิร์กมันวิ่งผ่านเอเจนต์ไงใช่ไหมปลอดภัยเลยแล้วไม่ได้จ่ายตังค์เป็นโซ6เป็นอะไรนะ SME Solution เอาไปใช้ดูนะ Veeam Agent for Windows ลงเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะให้จริงๆมันสามารถเอาไลเซนส์ไปใส่ได้แล้วก็เอาไป manage ผ่าน Veeam Enterprise Manager ใช่ไหมเราก็ไม่ต้องมีแบบนั้นเราก็เป็น standalone เอามาติดตั้งลง AD ก็ได้ Windows File Server ก็ได้แล้วเวลา backup มันก็จะถามว่าคุณจะ backup ลง local disk หรือคุณจะ backup ลง share storage NAS หรืออะไรพวกเนี้ยเราก็เอาไปบน NAS มันก็จะ backup แล้ว restore มันก็ restore ได้ทั้งแบบ bare machine เครื่องพังrestore ได้เลยผ่านเน็ตเวิร์กรีสโตร์ได้เลยทำแผ่นบูตมันมีวิธีการทำแผ่นบูตนะพี่ลองมาหมดแล้วไอ้พวกนี้เนี่ยคือ Adopt แล้วพี่รักก็สั่งให้ลูกน้องพวกเองน้องๆไปทดลองนี่หน่อยพี่รักสงสัยแล้วพี่รักก็ทดลองเองแล้วก็มาทำด้วยตัวเองมันรู้ทุกสเต็ปนะครับมีผมแอพพลายให้คนที่ผมให้บริการนะครับเพราะเขาไม่มีตังค์ที่จะซื้อเราก็ต้องหาโซลูชันแบบนี้ก็ adopt ได้เพราะว่าเราเรียนเทคโนโลยีเราเข้าใจแล้วเอามาประยุกต์ใช้เห็นไหมและก็ตอบคำถามได้ว่าถ้าเกิดปัญหาแล้วมีแบ็กอัพไหมมีมันไม่ได้วิสมาลาแต่มันช่วยชีวิตได้มันโปรเทคเราได้เห็นไหมนะครับในอนาคตมีตังระบบสำคัญขึ้นคริติคอลขึ้นก็ดีไซน์โซลูชันแอดออนเพิ่มเติมจากตรงนี้ซะเป็นต้นก็ได้เห็นไหมนั่นแหละครับคำว่า Tech Adoption คือพวกเราเข้าใจก็ต้องเข้าใจอย่างท่องแท้นะครับอย่าไปครูพักรักจำคนไอทีอย่าทำงานแบบครูพักรักจำเหมือนกับไปนั่งอยู่ข้างหลังคนที่เขาทำงานอยู่ไป troubleshooting แล้วก็ไปรักว่าปัญหานี้ใช่ไหมคลิกตรงนี้คลิกตรงนี้คลิกตรงจำเนี้ยโดยขาดความรู้ความเข้าใจพอเจอปัญหาอีกทีนึงจะไปทำแบบเขาพื้นฐานไม่ดีก็เลยกลายเป็นแทนที่จะแก้ปัญหากับสร้างปัญหาอย่างเงี้ยดังนั้นพวกเราเป็นไอทีเนี่ยพี่จบละพวกเราเป็นคนไอทีเนี่ยสำคัญเนี่ยช่างน้ำหนักตัวเองนิดนึงว่าตัวเองอยู่เลเวลไหนขาดอะไรอยากไปทางไหนกล้าที่จะประเมินตัวเองว่าปัจจุบันเก่งประมาณเท่าไหร่รู้เรื่อง Windows Server จริงๆรู้เยอะไหม
รู้เรื่อง VMware จริงรู้เยอะไหมรู้จัก Storage รู้เยอะไหมรู้จัก Network รู้แบบไหนทำไฟวอลทำได้เลเวลไหน Network ดีไซน์ได้ไหมหรือแค่เข้าสายแลนได้จิ้มสายแลนขึ้นพอจิ้มแล้วมันไม่ขึ้นไปกันใหญ่อย่างเงี้ยเราเลเวลไหนหรือเราเข้าใจทะลุทะลวงเห็น Network รู้เลยมีกี่ VLAN เราติ้งที่ไหนเราติ้งที่ Core Switch หรือเราติ้งที่ Firewall ใช่ไหมวงจรของ Network เชื่อมต่อเป็นยังไงใช่ไหมถ้าเรารู้เราเข้าใจเราจะมองอะไรทะลุปุโปร่งไม่จำเป็นต้องเก่งทุกอย่างในตอนนี้แต่ก็ต้องมีอะไรที่เราเก่งอะไรที่เราบอกว่าเก่งในตอนนี้คุณจะต้องแตกฉานกับมันนะครับแตกฉานถึงขั้นไหนดีเดินเข้าไปในระบบสักที่หนึ่งมองกราฟเดียวรู้เลยว่าอ๋อที่นี่มีระบบแบบนี้พอมีระบบแบบนี้บางทีไม่ต้องไปจิ้มไม่ต้องไปจ้องดูสายมันหรอกยังไงก็ตามมันดีไซน์อย่างนี้แน่ๆมันเชื่อมต่ออย่างนี้แน่ๆรู้ได้ยังไงยิงคำถามไปสัก1 คำถามหรือ2 คำถามก็เป็นการเก็บข้อมูลแล้วแต่ถ้าข้อมูลละเอียดกว่านั้นก็ต้องเอาซอฟต์แวร์ไปรันนะครับก็ยิ่งจะได้ข้อมูลละเอียดมาวิเคราะห์วินิจฉัยใช่ไหมนั่นแหละพี่รักอยากให้พวกเราเป็นอย่างนั้นดังนั้นเนี่ยอยากให้ติดตามพี่ไปเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ด้วยใครเข้ามาแล้วก็ให้ซูเปอร์แตงมันก็ได้นะซูเปอร์แชทใช่ไหมเขาเรียกซูเปอร์แชทหรือจะอะไรนะกดไลค์นะครับหรือจะทักทายก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับหรือจะสมัครเป็นเมมเบอร์ก็ได้นะครับใครรวยก็สนับสนุนพี่รักเยอะๆนะครับใครจริงๆเดือนละ50 บาทก็โอเคแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับพูดเล่นอันนี้ก็อยู่ที่ศรัทธาแล้วนะไม่ว่ากันนะครับก็ทำไปเรื่อยนะครับช่อง Tech Adopt ณวันนี้ก็นั่นแหละครับก็มีพวกเราคอยสนับสนุนก็มันก็จะมีคนดูเยอะขึ้นมันก็จะกระจายไปประเทศลาวก็แชร์เยอะๆหน่อยได้ไหมไอ้ เรียกผมลูกพี่เลยนะครับคุณขวัญทิศแชร์ให้เพื่อนๆที่ประเทศเราเยอะๆเด้อแชร์เยอะๆนะครับเพื่อนๆคนไทยก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์ให้ช่อง Tech Adopt เยอะๆหน่อยนะครับจะได้กระจายออกไปนะครับอาจจะช่วยชีวิตหลายๆองค์กรได้ความรู้นี่มันเป็นสิ่งล้ำค่าใช่ไหมมันเป็นสิ่งที่ฟังตรงนี้มาอย่างน้อยนะครับอันนึงที่ถ้าคาดหวังจากผมนะครับว่ามีถามว่าแก้ไขปัญหายังไงอันนี้อาจจะไม่ได้สะดวกตอบอย่างนั้นนะนี่บอกไว้ก่อนเด้อจะไม่ได้สะดวกตอบแบบนั้นแต่ให้ไกด์ไลน์เป็นแนวทางได้แต่ถ้าจะให้ดีคอนเซปต์ของ Tech Adopt ที่ทำคลิปให้ดูก็เพราะว่าบางทีอยากทำเรื่องตรงนี้นะด้วยตัวเราเนี่ยเราอาจจะทำไม่ได้พี่รักก็ใช้หลักการอย่างนี้เฮ้ยมันมีคนทำได้ไหมวะมันมีคนทำได้นี่เอาพูดมันต้องเป็นแบบนี้แต่เรายังทำไม่ได้พี่รักเลยทำคลิปให้ดูไงถ้าทำไม่ได้แสดงว่ามาถามพี่รักอาจจะไม่ได้ตอบในเชิงแบบต้องไปตรงนี้คลิกตรงนี้แก้ปัญหาตรงนี้สิพี่รักอาจจะไม่ได้ทำอย่างนั้นแต่พี่รักจะบอกว่าอ๋อเออร์เลอร์มันคืออะไรล่ะคุณต้องตามเออร์เลอร์ไปมันคือสกินไม่ใช่สกิลในการทับเบิลชูตติ้งไงคุณต้องมีสกิลในการทับเบิลชูตติ้งพอเราทับเบิลชูตติ้งบ่อยๆนะเราจะรู้เลยว่าปัญหาเนี้ยคีย์เวิร์ดที่เราต้องไปหาต่อมันคืออะไรยิ่งทำบ่อยๆยิ่งเก่งเข้าใจปะเก่งขั้นไหนเก่งขั้นรู้ซิมตอมรู้จักซิมตอมไหมเออร์เลอร์มันจะมีป๊อปอัพขึ้นมาซิมตอมนั่นแหละคนที่เขาถึงขั้นเห็นรู้แล้วปัญหานี้คืออะไร อยู่ในใจเลย อยู่ในใจนะครับก็แก้ได้นะครับและยิ่งเข้าใจมากระบบที่ดีไซน์โคตรไม่มีปัญหาเลยบอกเลยระบบที่พี่ดีไซน์ให้ลูกค้าพี่นะโคตรไม่มีปัญหาเลยที่บอกว่า MA ก็คือหลังจากที่ปรับระบบให้พี่ก็เสนอบริการที่เป็นเซอร์วิสนั่นแหละนะครับรายปีนะครับก็ให้เราดูแลให้พี่ดูแลลูกค้าพี่ระบบสำคัญดีไซน์ดีแทบไม่มีปัญหามีก็ไม่กระทบอะไรแก้ได้ง่ายโคตรเพราะเราเข้าใจอันนี้อย่าหาว่าขี้คุยนะนี่ไม่ได้ขี้คุยเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับทุกวันนี้นะครับเซอร์วิสแบบนี้พี่รักทำอยู่แล้วนะแต่ต้องเป็นระบบที่เราออกแบบให้นะเว้ยมันไม่ใช่แบบจะเป็นรับประกันระบบที่ใครก็ไม่รู้ออกแบบ
ใช่ไหมครับมันไม่รู้แต่ถ้าเราออกแบบเป็นคนดีไซน์เองเราจะเข้าใจดังนั้นมันจะไม่ได้มีปัญหาอะไรโจทย์ฝากกลับไปให้พวกเรากลับไปทำดูเป็นการบ้านก็คือกลับไปดูซิว่าสมมุติตอนนี้เรารับผิดชอบงานด้านอะไรเราเองเนี่ยรู้ระบบตัวเองดีหรือยังดีพอไหมถ้าดีอยู่แล้วยิ่งดีถ้าเราไม่แน่ใจลองกลับไปดูแล้วเราจะรู้ได้ไงลองไปทำ System Diagram ดู System Diagram ไปเขียน Diagram ของระบบดูถ้าใครไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในคอมพิวเตอร์ใช้อะไรกระดาษนี่แหละเขียนกระดาษเขียนบนกระดาษแต่ถ้าใครมีเครื่องไม้เครื่องมืออย่างเช่น Microsoft Visio รู้จัก Visio ใช่ไหมครับรู้จัก Visio กันไหมคนรุ่นใหม่รู้จักไหม คนรุ่นผมที่รู้จักนะครับ Microsoft Visio Professional Standard ก็ได้มันจะมี tool ที่แตกต่างกันพวกเดฟเขาใช้นะ Visio ใช้เขียน ER diagram หรืออะไรพวกนี้แต่สำหรับพี่ใช้ด้าน Network Design นั่นนู่นนี่ต่าง Visio จะช่วยให้เรามานั่งทำ System Diagram ทั้งภาพรวม Logical Physical เราจะได้ดังนั้นพอเราเข้าใจ Physical Logical เชิง System ซอฟต์แวร์เราก็มาทำ Diagram นะแล้วมันเกี่ยวกับ User ยังไงเราจะมองทะลุปูโป่งเหมือนกับเรามองอยู่บนยอดดอยแล้วมองลงมาเหมือนพี่ขึ้นไปดอยสุเทพที่เชียงใหม่มีดอยสุเทพมองลงมาก็จะเห็นเชียงใหม่ติ้งต่างว่ามองเห็นเชียงใหม่ทุกซอกทุกซอยดีแล้วกันมันอาจจะความจริงมันมองไม่เห็นขนาดนั้นแต่ความหมายคือเราอยู่บนที่สูงเราก็จะมองเห็นระบบตัวเองแบบผู้กำหนดชะตาชีวิตตัวเองมองเห็นอะไรเกิดขึ้นอะไรยังไงมองเห็นหมดนั่นแหละฝากนะครับฝากนะทีนี้คงจบแค่นี้นะครับฝากเลยนะว่าอยากจะให้คุยหัวข้ออะไรนะlow power อยากให้พี่คุยหัวข้ออะไรครั้งหน้าถ้ามีเวลานะครับเทคโนโลยี SD-WAN บน Firewall มาแทน MPLS ได้ไหมครับใช้งานกับองค์กร SD-WAN อยู่บน Firewall ใช้งานกับ MPLS มันก็เป็นมีเดียใช่ไหมจริงๆใช้งานร่วมกันได้แต่ไม่ได้ใช้งานแทนกันหรอกนะไม่ได้ใช้งานแทนกัน SD-WAN ก็เป็น SD-WAN คุณจะมีจำชื่อมันไม่ได้ MPLS แล้วก็อีกชื่อหนึ่งมันเรียกว่าอะไรจำไม่ได้ละนั่นแหละแต่มีโอกาสผมจะมาคุยให้ฟังนะครับก็ฝากพวกเราติดตามเรื่อยๆแล้วกันนะครับฝากพวกเราติดตามเรื่อยๆแล้วกันนะครับก็ช่วงนี้ฝนตกยังไงก็ถนอมสุขภาพด้วยแล้วกันนะครับถนอมสุขภาพด้วยฝนตกทุกวันเลยเชียงใหม่นะครับประเทศลาวตกไหมประเทศลาวฝนตกไหมครับคิดว่าน่าจะเหมือนกันนะครับหรือจังหวัดอื่นๆในเชียงภาคกลางภาคใต้อีสานตกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจโอเคก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเราเจอกันในคลิปหน้านะครับมีหัวข้ออะไรที่อยากจะมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวผมจะอาจจะไม่ได้นัดหมายแต่ก็จะกดไลค์เลยนะครับนะไม่มีใครดูก็คงจะพูดคนเดียวบ้าๆบอๆไปเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ